สนุนโดยแอปวันดีคอนเทนต์จริตไทยเพื่อคนไทยดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ยาแคปซูลขมิ้นชันอุ้ยอันบรรเทาการท้องอืดท้องเฟ้อสวัสดีครับตอนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงนะครับคุณผู้ชมครับในที่สุดนะฮะท่านธรรมนัสพรหมเผ่านะครับร้อยเอกธรรมนัสก็โผล่แล้วนะครับไปที่กระทรวงเกษตรแล้ววันนี้นะครับหลังจากที่เรารอมานานนะว่าตกลงนะท่านมีความเคลื่อนไหวอย่างไรนะตอนแรกก็ไม่แน่ใจนะครับว่าสรุปท่านจะออกมาพูดอย่างไรแต่โอเคพอท่านออกมาแล้วท่านก็ออกมาบอกนะครับว่าคนเรามีศักดิ์ศรีนะกล้าทำมีศักดิ์ศรีจะไม่วิ่งหาใครก่อนอยู่แล้วนะครับคุณผู้ชมแน่นอนผู้สื่อข่าวก็ไปเอาไมค์ไปเจาะถามแล้วครับว่าตกลงความชัดเจนในการจัดตั้งรัฐบาลของรัฐบาลคุณอนุทินเนี่ยกล้าทำว่าอย่างไรมีการโทรคุยกันไหมมีการตกลงดีลอะไรกันไหมแล้วงูเห่าล่ะงูเห่าสีเขียวงูเขียวเนี่ยตกลงมีหรือไม่มีอย่างไรนะครับท่านธรรมนัสตอบทุกประเด็นนะครับแต่ก็ยังไม่ฟันธงว่าสรุปแล้วจะร่วมหรือไม่ร่วมรัฐบาลท่านบอกนะฮะท่านบอกว่าเป็นหน้าที่ของนะฮะพรรคที่ได้คะแนนเสียงอันดับหนึ่งในการทำหน้าที่จัดตั้งรัฐบาลก็ยังสงวนท่าทีอยู่นะคุณผู้ชมครับนี่คือประเด็นร้อนประเด็นแรกส่วนประเด็นหนึ่งคุณผู้ชมครับกกต.ฟ้องประชาชน6 คนนะฮะรายชื่อก็ออกมาแล้วนะครับซึ่งในนี้ก็มีอาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรด้วยนะฮะมีคุณไอติมพริตด้วยนะครับนะแล้วก็มีกูรูทางด้านไอทีและที่สำคัญมีนะฮะช่างภาพด้วยนะฮะที่เป็นสื่อ6 คนครับโดนฟ้องข้อหาหนักด้วยนะครับทั้งพรบคอมทั้งอ้างยี่เดี๋ยวก่อนนะอ้างยี่นี่คือเราใช้กับพวกมาเฟียพวกซ่องโจรไม่ใช่เหรอครับโอ้แค่ไปสังเกตการนะตรงหน่วยเลือกตั้งมันถึงขนาดอ้างยี่เลยเหรอครับวันนี้คุณผู้ชมครับขอต้อนรับแขกรับเชิญของผม2 ท่านนะฮะท่านแรกครับท่านให้เกียรติมาในรายการนะฮะท่านยังไม่เคยมาแต่วันนี้เป็นครั้งแรกแล้วผมเชื่อว่าจะมีครั้งต่อๆไปนะครับท่านเป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมืองนะครับคุณสมบัติบุญงามอนงค์หรือว่าบอกอะไรจุดครับสวัสดีครับส่วนซ้ายมือของผมนะครับประธานคณะนิติศาสตร์วิทยาลัยบัณฑิตเอเชียนะครับรองศาสตราจารย์ดร.เจตโทนวณิชครับสวัสดีครับอาจารย์เจตครับขอบคุณทั้ง2 ท่านที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงนะครับเอาเริ่มต้นกันก่อนเลยนะฮะเอาประเด็นกกต.แจ้งประชาชนก่อนนะครับอย่างนี้เรามีเสียงของท่านรองเลขาธิการกกต.ให้สัมภาษณ์เมื่อวานนี้ที่กองปราบนะครับถึงเหตุผลนะว่าทำไมไปฟ้องฟังครับทีมงานโอเคทางเทคนิคนิดนึงนะเอาอย่างนี้โอเคไม่เป็นไรเอาเป็นว่าผมอธิบายสั้นๆอย่างที่ผมอธิบายเมื่อสักครู่นี้นะครับก็คือเขาบอกว่ามาแล้วใช่ไหมเชิญครับมีกลุ่มบุคคลที่ทำกระบวนการเพื่อไปถ่ายบัตรเลือกตั้งถ่าย QR code แล้วมีการถอดรหัสเพื่อจะพิสูจน์ว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ไม่รับหลักๆก็คือขัดขวางการปฏิบัติงานมันเข้ากับพรบกกตพอดีอย่างนี้เขาจะตั้งข้อสงสัยนะคะในเมื่อสิ่งที่เขาทำเนี่ยเป็นการเหมือนพิสูจน์ว่าเราโปร่งใสไหมแต่กลับถูกแจ้งความกลับไปเนี่ยค่ะคือบางสิ่งบางอย่างการพิสูจน์เนี่ยเข้าพิสูจน์ในกรอบกฎหมายไม่เป็นไรแต่ถ้ามันนอกกรอบกฎหมายก็ต้องว่ากันไปตามกฎหมายนะครับมีเอาตามความเป็นจริงนะฮะอาจารย์เจตนะฮะท่านสมบัติครับอย่างนี้ปกติหน่วยงานราชการเนี่ยจะไม่ค่อยกล้ากับประชาชนเพราะเขานึกออกเป็นราชการฮะแต่งานนี้ทำไมเขาเดินลุยมันไม่ใช่ไม่กล้าแต่ว่าประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าปกติแล้วประชาชนเนี่ยเขาก็ไปสังเกตการเลือกตั้งอยู่แล้วโอเคนะครับช่างภาพเขาก็ไปถ่ายภาพเป็นปกติใช่ไหมเหตุการณ์นี้ก็ไม่ได้เกิดขึ้นเมื่อวันที่22นะมันก็เกิดตั้งแต่สมัยตอนวันที่8ใช่ไหมมีการเลือกตั้งใหญ่เราก็เห็นกล้องไปถ่ายกันรายงานข่าวกันเยอะแยะก่อนหน้านี้การเลือกตั้งทุกครั้งก็มีการไปถ่ายนะครับและจริงๆคนที่ถูกฟ้องเนี่ยเขากำลังทำหน้าที่ในการตรวจสอบการทำงานของกกต.ว่าการทำงานกกต.เนี่ยเป็นไปตามกฎหมายหรือไม่ดังนั้นเนี่ยในเมื่อคนกลุ่มนี้กำลังประชาชนในกำลังติดตามแล้ววิพากษ์วิจารณ์การดำเนินการที่มีข้อสังเกตว่ามันผิดปกติอย่างมากแต่ว่ากกต.เนี่ยถูกวิจารณ์หนักจนคิดว่าการวิพากษ์วิจารณ์นั้นเนี่ยเป็นปัญหาของคนที่วิจารณ์ไม่พิจารณาแต่ว่ามันเป็นปัญหาที่การกระทำหรือหน้าที่ที่ตัวเองเนี่ยต้องรับผิดชอบในการจัดการเลือกตั้งนะครับอันนี้ก็นำไปสู่สิ่งที่สังคมเราเรียกกันว่าฟ้องปิดปาก slap ใช่เนี่ยอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่รู้จะโดนกันอีกเท่าไหร่คุณสมบัติมองว่านี่คือ slap แล้วนี่คือการแน่นอนแล้วก็ใส่จัดหนักเลย116อ้างยี่อะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่าโอ้โห116เป็นอะไรที่มันร้ายแรงนะมันร้ายแรงมันต้องใช้กำลังมีขบวนการมีการทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการปกครองหรือการเปลี่ยนแปลงเรื่องข้อกฎหมายอะไรอย่างนี้
ฮะ ไอ้นี่เขาแค่ตรวจสอบว่าไอ้สิ่งที่คุณทำเนี่ย ครับ มันเป็นไปตามกฎหมายหรือไม่ อืม เพราะกฎหมายบอกให้คุณลงคะแนนเสียงอะ อืม ทางลับโดยลับใช่ไหมโดยลับให้ผลของมันเนี่ยเป็นโดยลับ ครับ นะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าไอ้ปัญหาเรื่องไอ้รหัสอิเล็กทรอนิกส์ที่ปรากฏอยู่ในบัตรเลือกตั้งเนี่ยมันสุ่มเสี่ยงที่จะทำให้การเลือกตั้งเนี่ยไม่เป็นไปโดยลับ แต่ท่านคันชิตเจริญอินก็คือท่านรองเลขาธิการที่ให้สัมภาษณ์เมื่อสักครู่นี้ฮะท่านบอกว่านี่คือขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ อ๋อ มองผมเลยงงผมเลยงงเดี๋ยวจะถามอาจารย์เจมส์เหมือนกันนะฮะว่ามันมองตรงไหนเป็นการขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ เท่าที่ผมจำได้ขัดขวางก็คือการเลือกตั้งปี 57 ใช่ไหม ปี อ่า 57 ใช่ไหม ครับ ที่มีการเลือกตั้งเสร็จแล้วปรากฏว่า 56 57 ผมจำไม่ได้แล้วแต่ว่ามีประชาชนเนี่ยไปที่ล้อมหน่วย ล้อมใช่ครั้ง อย่างยกหีบมั่งอะไรมั่งอะไรอย่างเงี้ยนะไอ้อย่างนั้นนะเป็นการขัดขวางการเลือกตั้ง แต่ว่านี่เขาไม่ได้ไปขัดขวางการเลือกตั้งนะครับการเลือกตั้งก็ดำเนินการไปแล้วนะครับเพียงแต่ว่าเขาไปดูว่าวิธีการและการทำงานของ ครับ กกตเนี่ยเป็นไปตามหลักการจัดการเลือกตั้งที่ถูกต้องหรือไม่ อืม แค่นั้นเองนะครับเอาจริง ๆ แล้วเขาเป็นพลเมืองดีนะ ครับ ถ้าไม่ติดขัดอะไรนี่ถ้าผมเอาจริงๆกกตควรจะมอบโล่รางวัลให้ ไม่ใช่ไปให้หมายเรียกหมายสารอะไรแจกคดีอะไรเงี้ย ครับ ผม กลับกันนะ ไม่ถูกต้อง กลับกันนะอย่างนี้นะครับ ใช่ครับ อ่ะนี่มุมมองของคุณสมบัตินะครับ อาจารย์เจตมองไงในประเด็นนี้นะครับเอ๊ะมันมีเป็นการฟ้องปิดปากหรือเปล่า แล้วมันร้ายแรงถึงขนาดเป็นอ้างยี่ซ่องโจรนี่เหรออาจารย์เจต เรื่องข้อกฎหมาย อธิบายหลักกฎหมาย เรื่องข้อกฎหมายนะครับคืออย่างนี้ ฮะ ไอ้มาตรา 116 เนี่ย ฮะ ของประมวลกฎหมายอาญาคนมักจะไปพูดแค่เรื่องของล้มล้างการปกครองนะครับหรือว่าเรื่องทำให้คนกระด้างกระเดื่อง ครับ ถึงขนาดจะไปล้มบทบัญญัติของกฎหมายอะไรเนี่ ครั ย บ แต่ว่าอนุ 3 เนี่ยคนไม่ค่อยพูดกัน ครับ ปลุกปั่นยุยงให้ไปกระทำผิดกฎหมาย ปลุก เพราะฉะนั้นเนี่ย ยุยง เนี่ย โอเค คนมักจะพูดปลุกปั่นยุยงปลุกปั่นยุยง แล้วก็มักจะพูดอยู่แค่ 2 ข้อ ครับ คือปลุกปั่นยุยงให้ไปล้มล้างการปกครอง กับปลุกปั่นยุยง ให้ถึงขนาดกระด้างกระเดื่อง จนกระทั่งไปล้มบทบัญญัติกฎหมาย แต่ไออนุ 3 เนี่ยมันคือปลุกปั่นยุยงให้ไปทำผิดกฎหมาย อันนี้ก็เข้าเนี่ยคนที่ไปบอกว่าเฮ้ยสมมตินะ อ่า ไปล้มการเลือกตั้ง ฮะ คนที่บอกว่าไปทำให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะดีกว่า คนที่ไปบอกว่าเฮ้ยพวกเราไปทำให้มันเกิดความปั่นป่วนวุ่นวายไอ้พวกเราไปชุมนุมกัน อ่าฮะ ไอ้พวกเราไปยึดนะครับสถานที่ที่เป็นสถานที่นับคะแนนอะไรพวกเนี้ยคือถ้ามันมีคนไปยุยงนะครับไปส่งเสริม ครับ นะครับอันเนี้ยมันอาจจะเข้าข่ายมาตรา 116 อนุ 3 ได้ มันไม่ใช่จะต้องไปล้มล้างการปกครอง อ๋อโอเค หรือไปเปลี่ยนแปลงกฎหมายเท่านั้น มันมีหลายอนุโอเค มันมีหลายอนุถูกไหมแต่เรื่องอ้างยี่ซ่องโจรเนี่ย ฮะเดี๋ว อ้าง ผม ยี่ สข้นี้ ซ่องโจร มา เนี่ยมันเป็นกฎหมาย คือมันเขียนมานานแล้วล่ะ ครับ นะทุกวันนี้ถามว่ามันมีที่ใช้หรือเปล่าอ้างยี่นี่คือการที่คนเอาตั้งแต่แค่ 2 คนนะครับ คือทำการโดยปกปิด แล้วมุ่งประสงค์ในการที่จะไปทำอันมิชอบด้วยกฎหมาย คือทางท่านรองเลขาท่านอาจจะใช้คำผิดนิดนึง ท่านใช้คำว่ากระบวนการ จริงๆมันไม่ใช่กระบวนการ มันต้องใช้คำว่าขบวนการนะคือทำเป็นขบวนการ อย่างเช่น สมมตินะมีการปกปิดกันอยู่ในโลกที่เป็นโลกกายภาพ แต่ไปทำกันออนไลน์ แล้วก็ไปบอกกันว่าให้ทำอะไรแบบนี้เนี่ยโดยที่คนอาจจะไม่รู้ ครับ นะอันนี้มันอาจจะเป็นอ้างยี่ได้ ส่วนซ่องโจรนี่มัน 5 คนนะครับ5 คนขึ้นไป แล้วคุยกันเพื่อที่จะไปทำผิดตามภาค 2 ของประมวลกฎหมายอาญาเช่น ไปลักทรัพย์นะครับไปปล้นไปฆ่าไปข่มขืนอะไรพวกเนี้ย ครับ ถามว่าเอามาใช้กับการเลือกตั้งเนี่ยมันไปไกลเกินไปหรือเปล่า ไกลไหม ผมว่าไอ้ปลุกปั่นยุยงเนี่ยพอเข้าเขานะครับแต่ว่าไอ้อ้างยี่ซ่องโจรเนี่ย ฮะ มันยังไกลกว่าเหตุไป ฮะ นะแต่เหตุที่มันเกิดปัญหาตรงนี้เนี่ยผมว่าเพราะ 2 ลักษณะ ฮะ คือหนึ่งเนี่ยการทำหน้าที่ของกกตเนี่ย ครับ ผิดเยอะพลาดมาก ฮะ แล้วไม่มีการชี้แจงแถลงไขตั้งแต่แรก โอเค คือถ้าหาก นี่ ว่า เห็ ก นต ก รง ต กันใช่ไหม บอกตั้งแต่แรก ฮะ นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องบัตร ถ้าสมมุติว่าบอกมาเลยว่ามีบัตรกี่แบบนะครับและบัตรเหล่านั้นมีองค์ประกอบอะไรบ้าง และในบรรดาองค์ประกอบเหล่านั้นเนี่ยใช้เพื่ออะไรนะครับ สิ่งเหล่านี้ไม่จำเป็นต้องบอกถึงขนาดละเอียดทุกเม็ด หรือว่าทุกข้อที่มันแฝงอยู่ยกตัวอย่างเช่นสมมุตินะครับว่า บัตรมีลายน้ำ ครับ อาจจะไม่ต้องบอกแล้วว่าลายน้ำเป็นอย่างไร ครับ บัตรต้องใช้แสงพิเศษในการส่อง เพื่อที่จะให้เห็นสิ่งที่มีการ ครับ ระบุเอาไว้นะครับเพื่อแยกแยะว่าบัตรจริง ครับ บัตรไม่จริงต่างกันอย่างไร ฮะ นะครับบัตรสีชมพูมาอย่างไร อ่า นะครับ โอเค
บัตรสีเขียวเป็นแบบไหน บัตรสีเหลืองเป็นอย่างไร อย่างน้อยให้มีการแจ้งก่อน แล้วถ้าหากว่าจะให้ดูตัวอย่าง ฮะ นะครับที่หน้าคูหา ครับ อาจจะมีตัวอย่างบัตรให้ดู ครับ บัตรจริงนะ ซึ่งอาจจะต้องยอมเสียบัตรจริงอย่างละใบนะครับ แต่ละหน่วย แล้วก็ต้องจำหน่ายว่ามันจะมี 1 บัตรต่อ1หน่วยนะครับในแต่ละสีชมพูสีเขียวสีเหลืองเพื่ออะไรครับเพื่อให้เป็นตัวอย่าง คุณจะพลิกซ้ายป่ายขวาดูก็ได้ ใครอยากถ่ายรูปถ่ายบัตรนั้น เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยคุณทินต้องคิดอย่างนี้นะครับถ้าสมมุติว่าอนุญาตให้ถ่ายรูปทุกคนเลยนะ อันนี้มันปั่นป่วนวุ่นวายแน่แหละ คุณทินเข้าไปก็ถ่าย ผมเข้าไปก็ถ่ายใครเข้าไปถ่ายสมมตินะผมเป็นเจ้าหน้าที่นะผมนั่งอยู่อย่างนี้เดี๋ยวคุณทินเซ็นชื่อนะครับเดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนพอผมยื่นให้เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนทุกคนเป็นแบบนี้หมดทำไมผมอยากพิสูจน์ดิฉันอยากพิสูจน์ทุกคนอยากพิสูจน์มันวุ่นวายการจัดการเลือกตั้งนะ แต่ผมเข้าใจว่าที่ถ่ายรูปมันนอกคูหาหมายถึงว่าเราถ่ายตรงนี้ได้เรา นี่ไง ถ่ายได้แต่ไม่ใช่ไปถ่ายในระหว่างที่การ ถ้าถ่ายจากนอกคูหานะครับสมมุติว่าอยากจะพิสูจน์ถูกไหมครับเวลาที่จะถ่ายคุณก็ต้องถ่ายในพื้นที่ที่มันเป็นพื้นที่ที่เหมาะสมถูกไหมอันนี้มันทั้งคู่คือเรื่องว่าทางกกต.ก็อาจจะไม่ได้ชี้แจงแถลงไขทางคนที่เข้าไปเกี่ยวข้องก็เข้าไปเกี่ยวข้องด้วยความคิดในแง่ว่า กรรมการไม่ใช่ กรรมการไม่ถูก กรรมการไม่ดี กรรมการต้องอยากให้การเลือกตั้งมัน แต่6 คน เอีย นี้ ง เขา เข้า ไป ข้าง สังเกต ใคร การณ์เฉยๆด้วยอาจารย์เจตเขาไปสังเกตการณ์แล้วเขาก็แค่ดูเฉยๆเขาไม่ได้ไปถึงขนาด 6 คนที่เข้าใจว่าไม่ได้เข้าไป อ่าฮะ 6 คนนี้ไม่ได้เข้าไป แต่ว่าอย่างที่บอกไงครับว่า แต่ไม่ อย่างที่บอกไงว่า ถ้าเราเอามาตรา116 มาจับ คือไม่ใช่ โอเค ใช่ไหม โอเค แต่อ้างยี่ซ่องโจรอาจจะไปไกล แต่ผมไม่รู้ว่ากกตจะไปรู้มาจากไหน อ่าฮะ แต่ โอเค มาตรา116 ไม่ได้แปลว่าต้องไปที่คูหานะครับ คุณยุยงคนถูกไหมแล้วถึงขนาดที่เขาจะไปทำการที่มันเป็นการผิดกฎหมาย มันก็ถือได้ว่า อาจจะ เข้าตรงนี้ เข้า ใช่ไหมแม้กระทั่งอ้างยี่เนี่ยถ้าเราจริงๆเนี่ยนะ โอเค เราไม่รู้ว่าเขาไปซ่อนเร้นกันอยู่ที่ไหน โอเค ถูกไหมซ่องโจรเนี่ยอาจจะไกลไป ฮะ นะแต่ทีเนี้ยข้อที่2เนี่ยผมว่าข้อที่2ที่เป็นปัญหาก็คือว่า การที่เรามองมุ่งไปตั้งแต่แรก อืม ว่าอยากให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะหรือหลายคนเนี่ยไปถึงขนาดว่าเอาอย่างนี้สิ ให้พรรคกล้าทำไปลงมติให้กับพรรคประชาชน แล้วคุณณัฐพงศ์พอเป็นนายกรัฐมนตรี ก็ยุบสภาจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่ มีการพูดในประเด็นนี้ ไอ้พวกแบบนี้เนี่ยคือคุณต้องการจะก้าวกระโดดการเลือกตั้งครั้งนี้ ไปเพื่อที่จะเลือกใหม่เลย อืม ถูกไหมครับ โอเค ไอ้แบบเนี้ยมันก็เป็นปัญหาเหมือนกัน อาจจะเข้า อาจจะไม่ได้บอกว่าเข้าข้อกฎหมายหรือไม่นะครับท้ายที่สุดก็คือในฐานะกรรมการเนี่ยเขาก็พยายามทำหน้าที่นะ ถูกผิดดีเลย์ว่ากันอีกที คุณจะวิพากษ์วิจารณ์อะไรก็ได้ งั้น แต่ทุกคนต้องช่วยกัน ในการทำให้การเลือกตั้งเนี่ยมันสุจริตมันเที่ยงธรรม โอเค นะกกตอาจจะเกินเลยไปบ้างนะแต่ว่าคนอื่นก็ต้องคิดด้วยว่าได้เกินเลยไปบ้างหรือเปล่า อาจารย์เจตเอาอย่างนี้ ก่อนที่ผมจะกลับไปที่คุณสมบัตินะครับ ครับ กกตควรฟ้องประชาชนไหมอย่างเงี้ยแล้วไม่ควรฟ้องใช่ไหมเา คือต้อง ไม่ บ ว อ ร ก ฟ้ งี้ต้องบอกงี้สมมุตินะครับว่าประชาชนฉีกบัตร โอเค ถูกไหม อันนี้ประเด็นหนึ่ง หรือกกตเห็นว่ามันมีการกระทำมันผิดกฎหมายถูกไหมกกตควรฟ้องหรือไม่ อันเนี้ยกกตอาจจะมองว่ามันเป็นการกระทำผิดกฎหมายไง โอเค คืออย่าเพิ่งไปมองว่าเป็นการฟ้องปิดปากถูกไหมค โอ รับ เคซึ่งจะแตกต่างจากที่คุณสมบัติบอกมองว่านั่นนี่น่าจะเป็นการฟ้องปิดปาก พี่ปาในวันที่ 22 ที่มีการเลือกตั้งซ่อมนะครับ เหตุการณ์ก็ผมไม่ปรากฏว่ามีรายงานข่าวถึงความวุ่นวายนะ ถึงขนาดว่าการทำให้การจัดการเลือกตั้งเนี่ยดำเนินการไปด้วยความล่าช้าอย่างมีนัยสำคัญ หรือทำให้เกิดความวุ่นวายนะครับประชาชนนี่ไปประท้วงปิดหีบยกหีบ หรือไปขัดขวางกันหรือเกิดเหตุใดๆนะผมไม่เห็นสัญญาณใดๆนะครับผมเข้าใจว่าสื่อมวลชนแล้วก็ประชาชนหรือนักวิชาการจำนวนหนึ่งเนี่ย ครับ เขาไปที่คูหาเนี่ยเพื่อจะดูว่าสิ่งที่กกตจัดการเลือกตั้งในวันที่ 22 นั้นเนี่ยมันเป็นหรือแตกต่าง ไปจากการจัดการเลือกตั้งในวันที่ 8 กุมภาพันธ์อย่างไร คือผมคิดว่าวันที่ 22 เนี่ยโฟกัสมันอยู่แค่นี้เองนะค เพ รับ ราะวันที่ 8 เรามีแล้วถูกต้องไหมเขาก็เลยจะดู22เนี่ยมันเหมือนหรือแตกต่างจากวันที่ 8 ยังไง ถูกต้องทีนี้เวลาเราพูดถึงการถ่ายภาพเนี่ยในความเข้าใจผมเนี่ย ครับ การถ่ายภาพที่เป็นปัญหานี่มันเป็นการถ่ายภาพที่มีปัญหาตอนที่สมมติว่าคุณเข้าไปที่คูหาแล้วอะ ครับ แล้วคุณโหวตอะ แล้วมันก็มีความกังวลว่าถ้าคุณถ่ายภาพนั้นออกไปได้ปุ๊บเนี่ยมันก็อาจจะเอาไปยืนยันว่าเราได้ถึงไปรับอมิตสินจ้างมาว่าเราได้กาเลขตามที่รับเงินมาเรียบร้อยแล้วนะอย่างนั้นมันผิดนะครับ คุณดูอย่างไอตอนเลือกตั้งปี 49ที่มีคนซูมเข้าไป ครับ กล้องซูมเข้าไป ที่ครูหามันหันออกมา ใช่
ผมถามว่ามีการฟ้องไอ้คนที่ซูมกล้องเข้าไปไหมไม่นะสุดท้ายแล้วคนที่แพ้นี่คนที่เป็นความผิดนี่คือกกตนะจัดการเลือกตั้งอ่ะไม่เป็นรับไม่ใช่ไม่รับแล้วก็ต้องยกเลิกเป็นโมฆะไปดังนั้นเวลาเราพูดว่าใครเป็นคนถูกคนผิดอ่ะคือเขาก็ไม่ได้เป็นคนไปล้วงบัตรเนาะเนี่ยคดีตอนนี้นะคดีนี้นะคือเขาไม่ได้เป็นคนไปล้วงบัตรเสร็จแล้วมากานะมาชูนะการแสดงเลขบัตรเนี่ยหรือเลขบัตรเนี่ยเป็นการแสดงโดยเจ้าหน้าที่ของกกต.กปน.แล้วประชาชนก็ไปดูใช่ไหมครับสื่อมวลชนก็ถ่ายรูปใช่ไหมครับมันแค่นั้นเองนะครับส่วนใครจะพิสูจน์ว่าภาพที่ถ่ายได้ตรงนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยเพื่อจะมาพิสูจน์ว่าการทำหน้าที่ของกกต.เนี่ยกระทำไปโดยที่ไม่เป็นไปตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญเนี่ยไอ้อย่างนั้นก็คุณก็ไปสู้ในทางเทคนิคนั้นสู้ว่าไอ้วิธีการจัดการเลือกตั้งของตัวเองเนี่ยมันไม่ผิดมันรับยังไงนะครับส่วนว่าประชาชนเนี่ยจะพิสูจน์ว่าการทำหน้าที่ของกกต.เนี่ยมันไม่รับอ่ะนะครับหมายถึงว่าไอ้ผลของมันนะมันไม่รับอย่างนั้นอ่ะคุณก็ต่างคนต่างฝ่ายต่างก็ไปหาวิธีการเรื่องนี้กันแล้วก็สู้กันถึงศาลแหละผมว่างานเนี้ยสุดท้ายไปที่ศาลใช่หรือเปล่าอาจารย์เจตเดี๋ยวผมขออนุญาตพักสักครู่นะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟังอาจารย์เจตพูดเพิ่มเติมในประเด็นนี้นะครับจะไปจบที่ศาลใช่ไหมนะตรงนี้เลยแล้วมันจบเด็ดขาดไปเลยนะครับคุณผู้ชมครับส่วนอีกประเด็นหนึ่งเมื่อวานนี้ตอนกลางคืนเกือบ4 ทุ่มนะอาจารย์เจตทางกกต.ก็มีการประกาศจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งอย่างเป็นทางการนะครับ37,807,781 คนหรือคิดเป็นอัตราส่วนก็คือ 71.42% และเชื่อไหมฮะว่าเขาบอกว่าบัตรเขย่งนะฮะความไม่ตรงกันระหว่างบัตรบัญชีรายชื่อกับบัตรแบ่งเขตนี่นะครับเขย่งอยู่แค่3 ใบเฮ้ยแล้วก่อนหน้านี้ที่เขาบอกมีเป็นแสนใบเนี่ยตกลงทำไมมันอยู่ที่3 ใบทั้ง2ท่านคิดเห็นอย่างไรพักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาติดตามครับสนับสนุนโดยยาท่าน้ำขาวหารคู่ 49 บาทฝาสีฟ้ามีตัวยาฟีนิลซาลิซิเลตไอเฮิร์บชูการ์ฟรีชุ่มคอมีสารสกัดสมุนไพร4 ชนิดกลับมากันต่อนะครับคุณผู้ชมครับรายการถกไปเถียงอยู่กับอาจารย์เจตนะครับแล้วก็คุณสมบัติบุญงามอนงนะฮะหรือบก.ลายจุดนะครับหลายคนบอกว่าหนูเลียงคือพี่ถนัดให้ผมเรียกอะไรครับคุณสมบัติอะไรก็ได้ครับแล้วแต่คนเรียกโอเคครับอาจารย์เจตอย่างนี้สุดท้ายเนี่ยนะฮะคุณสมบัติบอกว่าสุดท้ายมันไปจบที่ศาลเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของว่าตกลงทางกกต.นะที่มีบาร์โค้ดมี QR โค้ดออกมาเนี่ยมันถูกหรือผิดยังไงเราไม่สามารถที่จะก้าวล่วงได้สุดท้ายมันต้องไปจบที่ศาลรัฐธรรมนูญใช่ไหมมันควรจะไปจบที่ศาลนะครับคือศาลใดศาลหนึ่งก็แล้วแต่แล้วก็อันที่จริงเนี่ยนะครับคือเราวิพากษ์วิจารณ์ได้แต่ว่าคืออย่าไปตั้งตนเป็นศาลเตี้ยแล้วอย่าไปพิพากษาใครนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าสามารถที่จะยื่นได้คุณก็ยื่นไปซึ่งมีคนยื่นไปแล้วแต่ถ้าเกิดสมมติคุณจะมาบอกอย่างนี้ผิดแน่นะครับอย่างนี้เนี่ยกกต.ต้องทำอย่างนั้นนะครับอย่างนี้เนี่ยเราต้องไปแก้ปัญหาอย่างนี้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่างที่บอกไงว่าคือถ้ามันเกิดเหตุจำเป็นจริงๆนะครับบ้านเมืองไม่มีขื่อไม่มีแปรแล้วเนี่ยคุณจะเอาความยุติธรรมมาไว้ในมือคุณเนี่ยมันก็อาจจะจำเป็นนะครับแต่ถ้าไม่ถึงขนาดนั้นเนี่ยอย่าพยายามเอาความยุติธรรมมาไว้ในมือตัวเองและอย่าพยายามตั้งตนว่าดีเหนือใครข้าถูกหมดทุกอย่างถ้าข้าพูดเนี่ยใช่หมดแต่ถ้าเกิดเองพูดต่อให้พูดถูกก็ผิดเนี่ยผมคิดว่าถ้ามีวัฒนธรรมแบบนี้เนี่ยนะครับแล้วก็ต่างก็ตั้งแง่ว่าเฮ้ยกกต.ต้องเป็นคนของคนนั้นกกต.ต้องตั้งใจเพื่อที่จะช่วยคนนี้ถูกไหมครับมันจะต้องมีการโกงการเลือกตั้งแน่เนี่ยถ้าเป็นแบบนี้นะครับมันไปไหนยากก็เถียงกันอยู่แค่นั้นนะเพราะมันจะต้องมีที่จบก็คือไปที่ศาลซะเถอะนะใครมีปัญหาอะไรยังไงแบบไหนก็ว่ากันไปที่ศาลซึ่งผมว่าในกรณีแบบนี้เนี่ยนะครับคือถ้าจะบอกว่ากกต.ก็สามารถดำเนินคดีได้เนี่ยนะครับผมว่าก็ไม่ได้แปลกอะไรโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าสมมติกกต.ดำเนินคดีกับพี่น้องประชาชนทั่วไปผมว่าก็อาจจะเห็นได้ว่ากกต.พยายามจะปิดปากแต่ถ้าเกิดดำเนินคดีนะกับ6ท่านนั้นเนี่ยโทษนะอย่าว่าแต่เอากฎหมายมาปิดปากเลยสูงยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยนะครับผมว่าเอาหลักศาสนามาปิดปากก็อาจจะปิดไม่อยู่เพราะว่าท่านก็จะพูดอยู่ดีถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยการจะบอกว่าเอากฎหมายมาปิดปากหรือไม่เนี่ยมันต้องดูด้วยว่าใช้กับใครเขาไม่ได้ดูตะพึดตะพือว่าเมื่อมีการฟ้องเพราะสมมตินะคุณถิ่นผมเนี่ย
เป็นโจรมหาโจร ครับ แล้วก็มีคนไปแจ้งความจับผมเนี่ย ครับ อย่างเงี้ยอะไรคือข้อพิสูจน์ว่าผมเป็นโจรมหาโจรพยานหลักฐานที่ผ่านกระบวนพิจารณาโดยชอบด้วยกฎหมาย ถูกไหม ถูกหลักฐานมันต้อง แล้วบรรดาท่านทั้งหลายโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่สนับสนุนพรรคการเมืองที่บอกว่าอุ้ยอันนี้แหละคือพรรคที่ใช่เลยมีความบริสุทธิ์ยุติธรรมทุกอย่างเนี่ยก็บอกไม่ใช่เหรอว่าถ้ายังไม่ได้พิสูจน์ ครับ ในกระบวนการยุติธรรมอันชอบด้วยกฎหมาย ย่อมเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นั่นเอง ครับ แต่ทำไมวันนี้เนี่ยพากันตราหน้าไปแล้วว่าคนนั้นผิดคนนี้ผิด โดยเฉพาะอย่างยิ่งกกตถูกไหมดังนั้นเนี่ยการที่กกตเขาก็ดำเนินการ โอเค ตามสิทธิ์ที่เขาสามารถทำได้ถูกไหมมันก็เป็นส่วนหนึ่ง ท้ายที่สุดเนี่ยคนที่ไปร้อง ซึ่งวันนี้มีคน2 คนละไปร้องถูกไหมว่าเฮ้ยกระบวนการทั้งหมดเนี่ยที่กกตได้ทำลง มันทำให้ไม่รับ ไม่สุจริตไม่เที่ยงธรรมก็ไปที่ศาลและศาลก็จะตัดสิน แต่ไม่ใช่ว่าศาลตัดสินเสร็จเนี่ยไม่เป็นที่พอใจ หาว่าศาลเข้าข้างกันอีก ครับ หาว่าศาลเนี่ยเลือกมาโดยสีนั้นสีนี้อีก อันนี้ก็ชีวิตไม่จบนะครับ เอางี้สุดท้ายมันจบที่ศาลแต่ผมจะถามอาจารย์เจตสั้นๆ แล้วเดี๋ยวถามคุณสมบัติคำถามด้วยกันนะฮะอาจารย์มองว่าการเลือกตั้งครั้งนี้รับหรือไม่รับ ความคิดเห็นส่วนตัวเลยความคิดเห็นส่วนตัว ต้องบอกงี้ครับว่าชั้นความลับเนี่ยนะครับมันมี 3 ระดับ โอเค นะครับแล้วก็ระดับสุดท้ายเนี่ยมันก็ยังมีอีก 3 ขั้นนะครับง่ายๆอย่างนี้เลยคุณทินคือถ้าเกิดเป็นของปี 49เนี่ยนะครับเดินผ่านข้างหลังเนี่ยจบเลย อ่าฮะ เพราะว่ามันมีโอกาสเห็น โอเค ใช่ไหมอันนั้นนะชั้นความลับแรกเนี่ยระดับแรกเนี่ยจบเลย ก็คือระดับระหว่างกัน โอเค ระดับเจ้าหน้าที่ตกลงเอาบัตรมาเจอกันได้ในหน่วยจริงปะ อ่าฮะ ถ้าเกิดเจอกันได้ในหน่วยจริงแบบนั้นก็ไม่รับละ โอเค นะครับระดับที่3นี่ก็คือในระบบ ซึ่งณขณะนี้ในระบบเนี่ยชั้นที่ 1 ก็คือว่าถ้าจะพามาเจอกันต้องมีกฎหมายให้มาเจอกัน ถ้าหากว่าไม่มีกฎหมายให้มาเจอกันเนี่ยไอ้หัวกับหางมันไม่มาเจอกัน แล้วมันจะไม่สามารถรู้ได้ว่าตกลงเนี่ยไอ้หางกาอะไร แล้วมันเป็นหัวของใคร ถึงจะสแกนได้ก็ตามสมมุติสแกนนะว่าเนี่ยบัตรใบนี้นายกขึ้นอ้าวเลือกพรรคกแล้วก็พอสแกนตรงนี้เป็น A123 นะ A123 คือบัตรของใคร มันสืบได้ไงกลับไปที่ต้นขั้ว ก็นี่ไงครับ แล้วก็ นี่มันชั้นที่ 1 ถูกไหมชั้นที่ 2 คุณจะเข้าไปสืบยังไง คุณจะเอา A123 คุณจะไปหา A123 ได้ยังไง ถ้า A123 ถูกเก็บไว้ในที่ที่มันควรถูกเก็บ ถ้าอย่างนี้อาจารย์เจตนะนิดเดียวนะฮะอาจารย์เจตกำลังจะมองไปในทิศทางเดียวกันกับกกตใช่หรือไม่ว่าเฮ้ยนี่มันยังรับอยู่ ไม่ใช่ชิดทางเดียวกับกกตนะแต่ผมกำลังบอกคุณทินไงว่ามันมีกี่ชั้น โอเค ถูกไหม โอเค แล้วเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟัง โอเค ถูกไหมทีนี้พอชั้นที่ 2 มันต้องไปเจอกันนะ อ่า ชั้นที่3เนี่ยพอมันเจอกันแล้วถึงจะรู้ไง อืม ว่าอ๋อ1 2 3เป็นของนายกถูกไหมอาจจะเป็นของนายขอเลือกพรรคกอย่างเงี้ยถูกไหมชั้นที่ 2 คือมีการกำหนดรหัส และต้องมีการถอดรหัส ชั้นที่ 3 คือแบบที่หลายคนพูดก็คือต้องหาไม่เจอเลยนะผมว่าณขณะนี้ที่มันเป็นอยู่ตามกฎหมายไทยนะ คือ เอาที่อยู่ตามกฎหมายไทยนะ คือรับในระบบแบบที่ต้องมีกฎหมายถึงจะเปิดได้ โอเค เข้าใจไหมแต่ถ้าคุณจะต้องการชั้น 2 ชั้น ฮะ 3 อันนี้ก็ต้องถือว่าไม่รับ โอเค เพราะฉะนั้นถ้าคุณต้องการชั้น 2 ชั้น 3 คุณก็ไปฟ้องศาลเอา ว่ามันต้องเป็นชั้น 2 ชั้น โอเค 3เข้าใจไหม อ่า แต่ณขณะนี้ถ้าให้ผมบอกตามกฎหมาย ฮะ มันคือชั้น 1 ความลับในระบบนะในระดับระบบนี้ได้ ฮะ แต่คือชั้น 1 คือกฎหมายให้เปิดได้ โอเค แต่จะมีความจำเป็นอะไรที่กฎหมายจะให้เปิด ผมก็ไม่เชื่อว่าจะมีศาลไหนให้เปิดอ่ะ โอเคแสดงว่ายังรับอยู่ยังรับอยู่ถ้า ครับ ถ้าตาม ถ้าตามนี้นะ ที่อจรย์ ถ้าตามนี้ครับ คุณสมบัติมองว่าไงฮะ ผมว่ามีช่องโหว่นะครับ อืม คือสมมุติว่าถ้ามีคนล่วงรู้ อืม เดี๋ยวก่อนต้องดูว่าเจตนาของการออกแบบไอ้รหัสสัญลักษณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่อยู่ในบัตรเลือกตั้งเนี่ย ไอ้บาร์โค้ดนี่นะ ใช่ครับ ครับ มันมีเหตุจำนงเจตจำนงเนี่ยของมันคืออะไรก่อน ครั้งแรกเลยที่เราได้ยินคำอธิบายของกกตเนี่ยที่เขาพูดถึงเรื่องนี้เนี่ยเขาพูดว่าเพื่อรักษาความปลอดภัย อือฮึ ในกรณีว่ามีอะไรที่มันงอกขึ้นมาเสร็จแล้วเขาไปแท็กได้ว่าไอ้ใบที่งอกมานี่มันเป็น ของปลอม ของปลอมของจริงแล้วก็อธิบายว่ามันเป็นของล็อตหรือเล่ม ครับ นะครับ ครับ ซึ่งกรณีล็อตเล่มเนี่ยมันโดยส่วนตัวผมเนี่ยผมคิดว่ามันเพียงพอแล้วนะครับในการที่จะทำการตรวจสอบ อืม ไอ้เรื่องมาตรการเรื่องรปภอะไรทั้งหลาย ครับ แต่พอมันเป็น unique number เนี่ยซึ่งมันสามารถแท็กไปถึงตัวบุคคลได้อะ อืม ไอ้ตัวเนี้ยมันเริ่มเป็นปัญหาแล้ว คือผมคิดว่าตอนออกแบบมีปัญหา อือฮึ นะครับ แสดงให้เห็นถึงความคือแสดงให้เห็นถึงความสมมติไม่มีเจตนานะ ครับ ก็เป็นความหละหลวมนะครับ แต่ว่ารอบเนี้ยมันสงสัยว่าเอ้าแล้วที่มันเคยทำกันเป็นเล่มอ่ะมันโอเคมันอยู่แล้วอ่ะ อืม การที่เปลี่ยนจากเล่มมาเป็นบุคคลได้เนี่ย อืม สิ่งที่จูงใจวิธีคิดในการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันคืออะไร มันก็นำไปสู่การที่สังคมเนี่ยตั้งสมมุติฐานว่าเอ๊ะทำไมกกตถึงเลยเส้นมันนี้มาได้ อันนี้ว่าด้วยเรื่องการทำรหัสแบบยูนิคก่อนนะครับ unique running number ใช่ครับ โอเค
อันที่สองเนี่ยแม้ว่ามันจะต้องใช้ขั้วต้นขั้ว3 จุดเนี่ยมารวมกันแล้วบอกว่ามันตอนนี้มันกระจายอยู่เนี่ยโดยข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยมันอยู่รวมกล่องกันอยู่ ครับ ถูกส่งไปที่หน่วยเนี่ยถูกส่งไปที่เขต เขตก็รวมบัตรพวกเนี้ยไว้ในหีบเดียวกัน หรืออาจจะอยู่ข้างๆกันติดกันนะครับมีเลขนัมเบอร์เลขชัดเจนว่าหน่วยไหนแล้วก็ถูกเก็บไว้ในที่ที่จะบอกว่ามีการรักษาความปลอดภัยอย่างดีเนี่ยผมก็สงสัยในความ โอเค มันเป็นห้องอะไรไม่รู้อะมันก็มีเจ้าหน้าที่เดินเข้าเดินออกได้บางจังหวะอะไรอย่างนี้นะฮะ อันที่สองอันที่สามเขาพิสูจน์แล้วว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยไม่ต้องเข้าถึงไอเอกสารที่ลงคะแนนพวกนั้นน่ะในห้องเก็บของนั้นก็ได้ ครับ หากว่ามีผู้ล่วงรู้ แล้วคนใครอยากจะรู้ที่สุดในเรื่องนี้ครับ ว่าประชาชนเนี่ยโหวตอะไร พรรคการเมืองป่ะ ผมไม่รู้ ไอคนที่ไปซื้อเสียงนั่นแหละ โอเค ไอคนซื้อเสียงเนี่ยเขาอยากรู้ สมมุติว่าเขาล่วงรู้ว่า เขาสามารถที่จะเอามาประกอบร่างกันได้ โดยการที่เขาอาจจะไม่ต้องถ่ายรูปก็ได้นะครับ ครับ นะครับ ครับ มีคนพิสูจน์แล้วนะครับ บอกว่าแค่เดินไปใช้สิทธิ์เนี่ยแล้วก็จำเลขรหัสของตัวเองไว้ที่เล่มน่ะไว้ให้ได้นะครับ หลังจากนั้นก็หากมีกล้องถ่ายวิดีโอซึ่งปกติเขาก็ถ่ายกันนะครับมีการรันนัมเบอร์หรือจดจำก็ได้ว่าอ่ะใครเดินตามหลังมากี่คนอะไรเงี้ยนะครับและตอนที่มีการขานชื่อเนี่ยไอ้ขานบัตรเนี่ยขานตัวเลขเนี่ยก็บันทึกไว้สักหน่อยเพื่อจะเอารหัสออกมาให้ได้ ครับ กระบวนการอย่างนี้มันนำไปสู่การมีคำตอบว่าผู้ใช้สิทธิ์เนี่ยได้กาผู้ใช้สิทธิ์ท่านใดเนี่ยได้กาเลือกให้ เลือกอะไร ท่านใด แต่ที่สำคัญกว่านั้นที่เราจำเป็นจะต้องอภิปรายแล้วก็ไม่หยุดแม้แต่ว่าที่อาจารย์เจตพูดว่าไปยื่นที่ศาลแล้วควรจะจบนะครับแต่ว่าสังคมเนี่ยกำลังกังวลว่าหากสิ่งนี้มันถูกต้องมันจะถูกใช้เป็นบรรทัดฐานในการจัดการเลือกตั้งครั้งหน้า และความไว้เนื้อเชื่อใจที่ประชาชนมีต่อระบบการเลือกตั้งเนี่ยมันจะถดถอยถึงขนาดไหน ดังนั้นผมคิดว่าการที่คนใช้เสรีภาพประชาชนใช้เสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์หรือแม้แต่การตรวจสอบในเรื่องหรือการพิสูจน์ทราบว่าเอ๊ะไอกระบวนการดังกล่าวเนี่ยมันเป็นกระบวนการที่ถูกต้องหรือเปล่าในการจัดการเลือกตั้งเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นเสรีภาพของประชาชนที่จะทำหน้าที่ตรงนั้น ทั้งสิทธิ์และเป็นหน้าที่ด้วยครับ การทำหน้าที่ของประชาชนในการที่จะไปตรวจสอบว่าตกลงมันรับหรือไม่รับอันนี้คือเราควรจะมีประชาชนควรจะสามารถทำได้อย่างอิสระถูกต้องไหมครับ ถูก นั่นคือข้อที่หนึ่ง ถูกแล้วก็ไม่ได้ขัดขวางไอ้ โอเค ที่กกตมาอ้างว่าขัดขวางการเลือกตั้งอะไรนี่ไม่มีพฤติกรรมที่เข้าข่ายลักษณะนั้น โอเค อันนั้นคือแยกกันหนึ่งเรื่องนะแต่สิ่งที่คุณสมบัติอธิบายเมื่อสักครู่นี้มันจะเป็นเรื่องของว่ารับหรือไม่รับถูกต้องไหมฮะพอรับหรือไม่รับเนี่ยพอคุณสมบัติอธิบายว่ามันจะรับได้ยังไงถ้าสมมุติเกิดมันสามารถที่จะ backtrack ไปได้ถูกต้องไหมถ้ามันมีโอกาสที่จะ backtrack ไปได้ถึงแม้มันจะยากถึงแม้มันจะมีลำดับชั้นกว่าจะไปถึงได้เนี่ยแต่มันก็ยัง backtrack ได้ก็เลยตีความว่าอันเนี้ยมันอาจจะไม่รับใช่ไหม โอเค คือ ใช่ไหม ถ้าพูดถึงความลับที่มันแบบลับสุดยอดเลยเนี่ย อ่าฮะ นะครับมันจะต้องมีปริมาณมีเขาเลยมีความยากในระดับที่แสนสาหัสอะระดับประเภทว่าหาเม็ดทรายในผืนทรายอะไรอย่างเงี้ยหาเม็ดทรายไม่ได้ให้เจอเลยไอ้อย่างนั้นอ่ะมันแต่ว่าไอ้กระบวนการที่ผมเล่าทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้ยากพอมันไม่ยากปุ๊บเนี่ยไอ้ความที่เราเรียกว่ามันลับหรือไม่เนี่ยไอ้ความลับของมันเนี่ยมันลดทอนลงมาอย่างมีนัยสำคัญ เมื่อกระบวนการพิสูจน์ทราบว่าไอ้การกระบวนการที่จะเข้าถึงสิ่งเหล่านั้นอ่ะมันไม่ยากอ่ะเรียกว่าง่ายเลยก็ได้อ่ะเหมือนที่อาจารย์สมชัยบอกว่ามันง่ายมากอ่ะดังนั้นเนี่ยมันจะเป็นความลับได้ยังไง เราจะยังจัดว่าเป็นความลับได้ยังไงมันรับไม่ได้มันไม่รับ ก็เป็นมุมมองของทั้งสองท่านคุณผู้ชมแต่สุดท้ายอย่างที่บอกว่าศาลรัฐธรรมนูญก็คงจะต้องมานั่งตีความว่าลับมันคือยังไงและลำดับชั้นของอาจารย์เจตก็มีเหตุและผลนะฮะเพราะสุดท้ายมันคือตัวกฎหมายมันคือตัวลำดับชั้นในความลับที่มันแตกต่างกันไปศาลท่านจะมองยังไง เราไม่รู้เนาะถ้าสมมติศาลท่านมองในมุมของแต่ว่าต้องไม่ลืมว่ามันเคยมีแนวคำพิพากษาศาลรัฐธรรมนูญนะเกี่ยวกับไอ้การเลือกตั้งปี 49อ่ะนั่นแค่บางหน่วยนะครับที่หันก้นออกมาเนี่ยนะครับนั่นยังล้มเลยอ่ะถือว่าเป็นไม่รับเลยแล้วนี่มันระดับประเทศเลยอ่ะโอเคอาจารย์สั้นๆนิดเดียวฮะเดี๋ยวผมต้องพักละนิดเดียวคือมันมีปัญหาอยู่2-3 ข้อเร็วๆนะครับข้อที่1เนี่ยคือความน่าเชื่อถือของกกต.อันนี้เรายอมรับว่ากกต.มีความน่าเชื่อถือต่ำข้อที่2เนี่ยคืออะไรที่มันดีอยู่แล้วแล้วมันสามารถพิสูจน์ความแท้จริงได้ไปเปลี่ยนมันทำไมอันนี้ผมถามกกต.มาหลายที่นะเขาก็ไม่เปลี่ยนอันนี้เนี่ยแหละเป็นปัญหาประการที่2คือพอเปลี่ยนเสร็จมันไปสู่ปัญหาประการที่3ถ้าใครก็แล้วแต่ที่มีโอกาสล่วงรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงนี้
แล้วมันไปสืบได้ถึงคนจริง ๆ โดยที่วางแผนไว้ตั้งแต่แรก อันเนี้ยมันก็ไม่รับแน่แหละครับ แต่มันจะถึงขั้นนั้นหรือไม่ โอเค ใช่ไหมแต่แน่นอนครับอย่างที่บอกความน่าเชื่อถือของกรรมการถูกไหมสองก็คือคุณไปเปลี่ยนวิธีการที่มันดีอยู่แล้วทำไม ถูกไหมสามก็คือว่าถ้ามันไปถึงคนได้จริง โดยการวางแผนไว้ก่อนนะ อันนี้คุณก็เสร็จแหละ โอเคคุณผู้ชม ผมว่าเรื่องของรับไม่รับอันนี้ก็คงสุดท้ายมันก็ถกเถียงกัน ก็ถึงได้บอกว่า ไม่จบกันไป คือถ้าไปถึงศาลแล้วและศาลท่าน วิ วิ นิ นิ จ จ ฉั ฉั ย ยและตัดสินออกมายังไงเนี่ย ก็ตามนะ ที่ผมว่าจบคือตรงนั้น แต่ท่านจะไม่เห็นด้วยกับศาลก็แล้วแต่ท่าน แต่มันต้องมีจุดยุติไงถูกไหม ไม่งั้น ถ้ามันไม่มี มันจะ จุดยุติมันก็ไม่มีทางที่จะจบ โอเค นะครับ แต่ที่แน่ๆก็ยุติหรือเปล่าไม่แน่ใจคุณผู้ชมครับ ปรากฏตัวแล้วนะฮะคุณสมบัติอาจารย์เจตครับ ก็คือคุณธรรมนัฐพรหมเผ่าครับคุณผู้ชมครับ และมีผู้สื่อข่าวแน่นอนแหละเขาบอกรอมาหลายวันแล้ว รอมา2-3 วันแล้วที่กระทรวงเกษตรกว่าท่านจะโผล่มาพอท่านโผล่มาเสร็จปุ๊บแน่นอนเขาต้องไปถาม กรณีเรื่องของการร่วมรัฐบาล แต่มันมีประเด็นสำคัญกว่านั้นอีกนะฮะมันมีข่าวแว่วว่ามีงูเห่าอยู่ 9 ตัว งูสีเขียวแล้วกัน งูเขียวหางไหม้9 ตัว ว่าตกลงมีไหมที่จะข้ามขั้วจากกล้าทำเนี่ยไปอยู่กับภูมิใจไทยคุณผู้ชมครับ ท่านธรรมนัฐตอบว่าอย่างไรพักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ สนับสนุนโดย Lift Up Your Life สร้างสรรค์ความสุขให้ชีวิต Seagull Electric กลับมากันต่อนะครับคุณผู้ชมครับยังอยู่กับคุณสมบัตินะฮะและอาจารย์เจตนะฮะคุณผู้ชมครับเอาแหละนะหลังจากรอคอยมาหลายวันนะครับคุณธรรมนัฐพรหมเผ่าก็กลับเข้ามาที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะฮะคุณผู้ชมครับประเด็นสำคัญที่ผู้สื่อข่าวไปถามทุกประเด็นนะโดยเฉพาะเรื่องของการร่วมรัฐบาลตกลงจะร่วมหรือไม่ร่วมอย่างไรนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้นะฮะท่านธรรมนัฐก็ค่อนข้างมั่นใจแล้วผมสามารถรวมเสียงได้ถึง80เสียงนะฮะความหมายคืออะไรตัวเอง58นะฮะแล้วก็ไปรวมพรรคเล็กออกมาอยู่ในมือประมาณสัก80เสียงมีอำนาจการต่อรองแน่นอน แต่มาถึงวันนี้ภูมิใจไทยเดินเกมก่อนเลยปุ๊บเชิญพรรคนู้นพรรคนี้ก่อนเพื่อไทยก่อนถูกต้องไหมฮะพอเพื่อไทยเสร็จปุ๊บก็พรรคเล็กพรรคน้อยมารวมกันทั้งหมดอ้าวแล้วตกลงยังไงกล้าทำตกลงได้ร่วมหรือไม่ร่วมอย่างไรนั่นคือประเด็นที่1ประเด็นที่2งูเห่าครับในระหว่างที่อยู่ฟินแลนด์ดูแสงเหนือสีเขียวสบายใจอยู่มีข่าวแว่วว่ามีการติดต่อคนของพรรคกล้าทำจากภูมิใจไทยคมอนมาอยู่กับเราไหม9 คนท่านจะตอบประเด็นนี้ว่ายังไงผู้สื่อข่าวถามนะวันนี้ฟังครับ อย่างกรณีที่บอกว่ามี9 สสที่ถูกดีว่าจะเป็นงูเขียวอะไรเงี้ยก็คือโอเค เดี๋ยวก็มาตัวไม่ใช่ตัว เดี๋ยวก็มาท่านอื่น หมายถึงว่าผู้กองได้พูดคุยนะคะคือแม้ว่าเขา มีตอนที่อยู่ฟินแลนด์ก็มีพี่น้องว่าที่สสก็โทรไปรายงานว่ามีการติดต่อจริงก็ทุกคนรายงานผมหมดนะ ติดต่อทั้งหมดกี่เสียงคะ ก็ส่วนใหญ่ติดต่อเหมือนที่เป็นข่าว ก็คือ9 คน ไม่ครับบางท่าน อย่าง พูดอย่างนี้คุณสมบัติแสดงว่ามีงูอาจจะมีงูเห่าได้ใช่ไหมฮะไหนเป็นคนที่วิเคราะห์ติดตามการเมือง คือ มองเกมนี้ยังไงครับเรื่องของ คื งู อ เห่า การเมืองไทยในรอบหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยเรามีปรากฏการณ์งูเห่าเนี่ย อยู่ค่อนข้างชุมนะ เนื่องจากว่ากฎหมายไปเปิดช่องให้คนที่ไปโหวตนี่สสเนี่ยใช้โหวต ฮะ อยู่ได้อะโหว ค ต รับ โหวตเสร็จแล้วก็ อ่ะ ยังอยู่ที่เดิม ยังอยู่ที่เดิมได้นะครับ ประกอบกับแต่ว่าโดยเฉพาะเรื่องนี้นะครับ เฉพาะพรรคกล้าทำเนี่ยผมมีข้อสังเกตอย่างนี้ว่า ยังไงฮะ เหตุผลที่ภูมิใจไทยไม่รับกล้าทำมาเป็นพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยคือเหตุผลอะไรอย่างอันนี้ต้องหาให้เจอว่าเหตุผลคืออะไร คะแนนพร้อมแล้ว พอเพียงพอตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องของคะแนนที่เพียงพอแล้วนะครับสองเนี่ยไม่อยากได้ภาพของโดยเฉพาะคุณธรรมนัฐเนี่ยมาประกอบในครม.ของตัวเองนะครับแน่นอนก็อาจจะเป็นเรื่องของอำนาจการต่อรอง ซึ่งทางกลุ่มคุณธรรมนัฐเนี่ยมีความพยายามในการที่จะออกกันไนพวกพรรคเล็กทั้งหลายเนี่ยเพื่อจะรวมเป็นกลุ่มใหญ่ แล้วก็มาเพิ่มอำนาจการต่อรอง มาต่อรองพรรครัฐบาลเนี่ยเขาก็คงไม่ค่อยอยากจะให้มีพรรคการเมืองไหนมาทำลักษณะนี้ให้นะครับแต่การที่ผมไม่เรียกว่าปฏิเสธได้หรือเปล่านะเพราะว่าการฟอร์มรัฐบาลเนี่ยพรรคอันดับหนึ่งเนี่ยเป็นผู้นำจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยมันเป็นเอกสิทธิ์ที่เขาจะชวนใครหรือไม่ชวนใครมาร่วมรัฐบาลดังนั้นเนี่ยหากภูมิใจไทยไม่ชวนกล้าทำมาร่วมนะผมไม่คิดว่ามันผิดนะเว้นเสียแต่ว่าเขาเคยตกลงร่วมกันมาก่อน ครับ
การตกลงร่วมกันมาก่อนเนี่ยก็อาจจะมีตั้งแต่สมัยตอนเลือกตั้งปี 66 ใช่ไหมครับ ที่มีการทำ MOU กันนะครับหรือเป็นการตกลงกันภายหลังด้านหลังหน่อยเพื่อเจรจาตกตาอวยกันว่าเดี๋ยวมาจัดตั้งรัฐบาลร่วมกันนะครับแต่การไปถึงขนาดว่าหากสิ่งนี้เป็นข้อที่จริงว่า มีงูเขียวออกเลื้อยออกมาจากพรรคกล้าทำเนี่ยมาสนับสนุนพรรคภูมิใจไทยเนี่ยผมคิดว่าการที่พรรคภูมิใจไทยไปเปิดรับเนี่ยมันทำลายหนึ่งเนี่ยมันจะทำให้สถานะของคืออะไรภาพลักษณ์ของรัฐบาลภูมิใจไทยเนี่ยมันเริ่มต้นไม่ดีเลยรับงูเห่า ท่านรับงูเห่ามา รับงูเห่าไม่ดีส่วนตัวผมไม่เชื่อเรื่องนี้นะ เพราะผมมองอีกทรงหนึ่งผมมองว่าภูมิใจไทยเนี่ยเขากะอยู่ยาวๆเป็นสถาบันทางการเมืองอยู่ยาวๆแล้ว ดังนั้นเนี่ยก็ปะหน้าแต่งตัวกันแบบดูครีมอ่ะดูรีอิมเมจอ่ะถึงขนาดมีข่าวว่าจะไม่รับคุณอะไรคุณสมศักดิ์ คุณสุริยะ อะไรทำนองเนี่ย คุณประเสริฐ ทำนอง ขอ นี้ คนรุ่นใหม่แต่คือเขาต้องการจะสร้างรัฐบาลความรู้สึกใหม่ๆ new image ดังนั้นเนี่ยการไปเอางูเห่ามาแล้วก็มีเนี่ยมาอยู่กับพรรค มันจะไม่ดีไม่ผมโดยส่วนตัวผมเนี่ยผมคิดว่านี่ยังเป็นเพียงแค่กระแสข่าว หวังว่าจะไม่เกิดสิ่งนั้นเอางี้นิดเดียวสั้นๆก่อนที่ไปอาจารย์เจตงูเห่าฝากเลี้ยงนะฮะคุณวิโรจน์ลัคนาอดิศรเคยมานั่งตรงนี้แล้วบอกมันจะเกิดอาการแบบงูเห่าฝากเลี้ยงความหมายคืออะไร ยังอยู่กับพรรคเดิมนะแต่เสียงมาอย่างที่ก็นั่นแหละมันจะเป็นอย่างนั้นไงก็นั่นผมว่าไม่เหมาะก็ไม่เหมาะอยู่ดีไม่เหมาะจริงๆเชียร์ให้ภูมิใจไทยเนี่ยพยายามทำการเมืองยกระดับมาตรฐานทางการเมืองใหม่ขึ้นมาให้ได้เลือกคนที่เป็นมืออาชีพมาทำงานนะครับแล้วก็ปฏิเสธวิธีการที่มันไม่เป็นไปตามคันลองที่ถูกต้องนะครับแม้ว่าจะมีเป็นวัฒนธรรมทางการเมืองไทยในช่วงหลังๆแบบนี้แต่ก็ขอให้อย่าทำเลยครับอาจารย์เจตครับการฟอร์มรัฐบาลมันคือคณิตศาสตร์นึกออกไหมครับว่าพรรคนี้มีกี่เสียงพรรคนู้นมีกี่เสียงรวมๆกันได้ไม่ได้แล้วก็อำนาจการต่อรองเป็นยังไงนั้นมีคนหลายคนก่อนหน้านี้หลายกูรูหลายท่านมารายการเราบอกว่าเป็นไปไม่ได้ที่กล้าทำจะไม่ร่วมกับภูมิใจไทยเพราะว่าถ้าสมมติเพื่อไทยถอนออกมาเนี่ยงอนนึกออกมาถอนแค่พรรคเดียวปึ้งหายไปเลยนะรัฐบาลมันไม่ถึงครึ่งเลยนะอาจารย์เจตมองไงกับกรณีของกล้าทำและเรื่องของงูเห่าด้วยมันคือเรื่องตัวเลขอยู่แล้วล่ะอันนั้นใช่แต่ว่าต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าถ้าเราเอาตามระบบรัฐสภาเลยเนี่ยนะครับคุณจะไปรวมเสียงอะไรกันยังไงก็แล้วแต่นะแต่ว่าถ้าเกิดระบบรัฐสภาเอาตามแบบเวสต์มินสเตอร์คือระบบของสหราชอาณาจักรเลยนะคือสิ่งที่มันจะเป็นตัววัดที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณคุยกับใครได้ยังไงแบบไหนแต่มันคือการเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎรถ้าเป็นเวสต์มินสเตอร์เลยเนี่ยเขาแค่เลือกประธานสภาผู้แทนราษฎรนะแล้วประธานสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยเขาก็จะรู้แล้วล่ะว่าบรรดาคนที่ยกมือให้นะครับมันคือพรรคที่จับมือกันว่าจะจัดตั้งรัฐบาลร่วมกันละก็จะเอาคนที่ถ้ามันเป็นการร่วมรัฐบาลนะเป็นหัวหน้าพรรคของพรรคที่มีคะแนนมากที่สุดไปทูลเกล้าถวายคำแนะนำในระบบอังกฤษเนี่ยเป็นพระราชอำนาจโดยแท้นะครับอยู่ที่พระมหากษัตริย์สมเด็จพระราชินีเลยว่าจะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าบุคคลใดนี่คือสหราชแต่ทั้งหมดเนี่ยที่ผ่านมาพระองค์ท่านก็ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าหัวหน้าพรรคของพรรคที่มีคะแนนมากที่สุดนั่นแหละนะครับทีนี้พอกลับมาประเทศไทยมันจะ2ขยักเมื่อลงมติได้ประธานสภาผู้แทนราษฎรแล้วเนี่ยยังมีอีกอันนึงลงมติให้ได้นายกรัฐมนตรีอันนั้นมันถึงจะวัดที่แท้จริงเพราะมันเคยมีนะคุยกันมาเนี่ยพอถึงเวลายกมือไม่ยกมือให้คุยกันมาพอถึงเวลาบอกจะไม่ยกมือกลับยกมือให้กันเนี่ยเพราะอันนั้นน่ะจะเป็นตัววัดว่าจะอยู่ด้วยกันหรือไม่อยู่ด้วยกันท้ายที่สุดนะเพราะว่ามันคือเข้าระบบละดังนั้นวันนี้ถ้าเกิดจะสรุปมันยังเร็วเกินไปว่าตกลงใครจะยกมือให้ใครหรือไม่ยกมือให้ใครใครจะร่วมกับใครหรือไม่ร่วมเพราะว่าทั้งหมดอาจจะเป็นเขาว่าเธอว่าหรือว่าสื่อว่ากันนะถูกไหมแล้วมันอาจจะมีกลลวงกลลับสับขาหลอกอะไรเราไม่รู้แต่ถ้ามาพูดเรื่องงูเห่าเนี่ยนะครับต้องบอกอย่างนี้ว่าถ้ามันเคยมีงูเห่าไม่ดีอยู่ตัวหนึ่งตามนิทานอีสปเนี่ยนะไม่ได้แปลว่างูเห่าทั้งแผ่นดินเนี่ยชั่วร้ายเลวทรามหมดนะแล้วเวลาจะพูดบริบทงูเห่าเนี่ยสมมุติครั้งแรกที่เคยเกิดขึ้นในการเมืองไทยนะคุณสมัครสุนทรเวชเนี่ยรับชุบเลี้ยงคนจำนวนหนึ่งเหมือนกับชาวนางูเห่ามาอุ้มจนกระทั่งพออุ่นเสร็จปุ๊บไปฉกเขามันก็ต้องดูว่าบริบทในพรรคกล้าทำอ่ะถ้าจะบอกว่าบรรดาคนทั้งหลายที่อยู่ในพรรคกล้าทำคุณธรรมนัสชุบเลี้ยงอุ้มมาแล้วไปฉกเนี่ยมันเคยมีบริบทแบบนี้หรือเปล่าที่ตอนมีพรรคพลังประชารัฐมีการอุ้มกันแล้วก็ให้ความอบอุ่นกันแล้วมีการถูกฉกโดยใครฉกใครหรือเปล่าถ้าเป็นเช่นนั้นกรรมใดใครก่อกรรมนั้นย่อมสนองหรือไม่ถูกไหมครับทำกรรมดีย่อมได้ดีทำกรรมชั่วย่อมได้ชั่วถูกไหมท้ายที่สุดก็คือว่าถ้าคนมันไม่ดี
อย่าไปโทษบทบัญญัติของกฎหมาย ฮะ การเขียนรัฐธรรมนูญในเรื่องเอกสิทธิ์สสเนี่ยนะครับ เพราะว่าท่านต้องคิดอย่างนี้ เดิมทีที่ท่านบอกว่าพรรคสามารถที่จะเป็นขื่อในการครอบคนที่เป็นสมาชิกพรรคให้ลงมติไปในทางใดก็ได้เนี่ยนะครับ ท่านละเมิดสิทธินะครับ เอางี้โทษท่านละเมิดเสรีภาพนะครับของคน ครับ ทำไมต้องสังกัดพรรค ครับ จึงจะลงสมัครรับเลือกตั้งได้ถูกไหมนี่ละเมิดเสรีภาพของคนนะ ครับ เสร็จแล้วท่านไปละเมิดเอกสิทธิ์ของสสซึ่งได้รับอานัตมาจากประชาชนแต่ละคนโดยตรงรัฐธรรมนูญฉบับ2560เนี่ยเขียนไว้อย่างนี้ยังไงก็ตามก็คุณยังอยากให้สังกัดพรรคถูกไหมอันเนี้ยก็ละเมิดเสรีภาพนะ แต่เรื่องเอกสิทธิ์สสอ่ะเพื่อที่จะให้สสไม่ตกอยู่ใต้อานัตแล้วก็เขียนไว้ในรัฐธรรมนูญชัดเจน ไม่ตกแม้กระทั่งภายใต้อานัตของพรรคถูกไหม โอเค คุณต้องพูดคุยกันเอง แต่พอคนมันไม่ดี โอเค มันจะไปหาคนอื่น มันจะไปรับเงินทำไมกลายเป็นบทบัญญัติกฎหมายผิดอ่ะ โอเค อาจารย์เจตงั้นผมขออนุญาตคุณผู้ชมท่านไปที่ออนไลน์ของเราตอนนี้นะครับ YouTube นะฮะเทเลดิจิทัลนะครับในเทเลดิจิทัลใน YouTube นะฮะแล้วก็ Facebook ถกไม่เถียงไปกันต่อ เดี๋ยวเราไปฟังความคิดเห็นอาจารย์เจตเพิ่มเติมแล้วคุณสมบัติเพิ่มเติมตรงนี้นะฮะและคุณธรรมนัสด้วยนะครับว่าท่านพูดยังไงเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลสุดท้าย คุณสมบัติมองยังไงว่า รัฐบาลจะมีกล้าทำหรือไม่ เจอกันในออนไลน์ครับขอบคุณในทีวีก่อนนะครับขอบคุณครับเจอกันในออนไลน์ถกไม่เถียงครับสวัสดีครับ ไมบาซิน OTC รสส้มและรสมะนาว ยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอ ช่วยระงับเชื้อในปากและลำคอ จากเกรเตอร์ฟาร์มาโปรดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา อยากมีบ้าน นึกถึงแอปบ้านๆบายแจมมีซับให้เลือกมากกว่า 5,000 รายการ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้งระบบ iOS และ Androidเอาละครับกลับเข้ามาช่วงออนไลน์นะครับผู้ชมครับถกไม่เถียงครับยังอยู่กับคุณสมบัติบุญงามอนงค์นะฮะหรือว่าบก.รายจุดนะคุณผู้ชมครับเป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมืองนะครับคุณผู้ชมส่วนอีกท่านหนึ่งครับรองศาสตราจารย์ดร.เจต โทนวณิชนะครับประธานคณะนิติศาสตร์วิทยาลัยบัณฑิตเอเชียนะครับเรากำลังพูดคุยกันเรื่องของการเมืองแน่นอนนะครับโดยเฉพาะประเด็นกกต.เราจบไปแล้วเนาะเราข้ามมาละจากกกต.เรามาเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลแล้ว ครับ โดยเฉพาะคุณธรรมนัสที่ตอนนี้ปรากฏตัวแล้วพอปรากฏตัวเสร็จปุ๊บก็เกิดคำถามมากมายว่าสุดท้ายสุดมันจะไปทรงไหนนะครับซึ่งทั้งสองท่านก็มีมุมมองความคิดเห็นนะที่เกี่ยวกับเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลออกมา แต่ว่ายังไปไม่สุดเดี๋ยวจะถามให้สุดไปกว่านี้นะฮะคุณผู้ชมครับท่านธรรมนัสก็มาพูดถึงเรื่องของงูเห่านะซึ่งคุณสมบัติบอกว่าจริงๆก็ไม่อยากจะเห็นคำว่างูเห่ามันจะทำให้รัฐบาลไม่สง่างามโดยเฉพาะรัฐบาลอนุทินรัฐบาลภูมิใจไทยที่บอกว่ากำลังจะทำการเมืองใหม่ใช่ไหมฮะแม้แต่ว่ารายชื่อรัฐมนตรีที่มาจากพรรคเพื่อไทยบอกว่าให้กลับไปเปลี่ยนซะขอเป็นคนรุ่นใหม่ ไม่แต่ว่านั่นยืนยันยัง อันนั้นยังไม่ยืนยัน โอเค มันมีข่าวออกมาแบบนั้น โอเค ยังไม่ยืนยัน เพียงแต่ว่ามันก็สะท้อนอะไรบางอย่างถูกต้องไหมครับว่าเฮ้ยถ้ามันเป็นเรื่องจริงนะเอานักการเมืองหน้าเดิมๆอีกแล้วรัฐมนตรีหน้าเดิมๆอีกแล้วกลับไปเปลี่ยนเป็นคนรุ่นใหม่ได้ไหมนั่นคือความพยายามในการที่จะรีแบรนด์ถูกต้องไหมฮะรีอิมเมจพักให้มันดีขึ้นเพราะฉะนั้นคุณสมบัติก็มองว่าเฮ้ยไอ้เรื่องงูเห่าจริงๆก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้น แต่ถามว่าในโลกของความเป็นจริง ไม่ต้องดูว่างูนี่อยากจะเลื้อยมาเองหรือเปล่า หรือมีคนไปล่อเอาเหยื่อไปล่อแล้วก็งูเลื้อยออกมา อันนี้ต้องดูดีๆนะเพราะว่าพฤติกรรมของงูเนี่ยมันอยู่ในที่ทางที่มันไม่มีอาหารไม่มีสภาพแวดล้อมไม่เอื้อเนี่ยเขาก็ต้องเลื้อยออกมา อันนี้ต้องไปดูรายละเอียดอีกทีนึง แต่คุณธรรมนัสเขาบอกว่าเหนียวแน่นนะเหนียวแน่นนะ18 คนตั้งแต่ตอนแรกเลย ตั้งแต่พรรคพลังประชารัฐตั้งแต่ตอนแรกแล้วก็มาพรรคเศรษฐกิจแล้วก็อะไรของเขาแล้วก็มาพรรคพลังประชารัฐอีกแล้วมาเป็นพรรคกล้าทำคือเขาเรียกว่ารุ่นบุกเบิกอ่ะ18 คนยังไงก็คือเลือดธรรมนัส100%แต่คนใหม่ๆที่เติมเข้าไปก็ยังมั่นใจอยู่นะ ผมแล้ววิเคราะห์ได้ยัง เชิญครับ โอเคผมขออนุญาตตั้งลำที่ภูมิใจไทยก่อนนะตอนที่เป็นรัฐบาลแม้ว่าจะเป็นรัฐบาลชั่วคราวนะตอนที่คุณอุ้งอิงหลุดจากอำนาจนะแล้วก็ฟอร์มรัฐบาลขึ้นมาได้ จะสังเกตว่ารัฐบาลภูมิใจไทยเนี่ยพยายามอย่างมากเลยในการที่จะทำภาพลักษณ์นะครับโดยการเอาเทคโนแครกเนี่ยเข้ามาก่อนเลย อันนี้เราเห็นความพยายามนั้นนะอันที่สองเนี่ยเราเห็นความพยายามตอนเลือกตั้งจะสังเกตว่าเขาจัดวางโอเคแม้ว่าจะไม่ค่อยออกมาดีเบตเท่าไหร่แต่ถ้าออกมาดีเบตเนี่ยเขาก็จะจัดส่งคนที่มีภาพลักษณ์ที่ดีออกมาดีเบตเสียเป็นส่วนใหญ่นะครับ3เนี่ยตอนนี้เขาได้เป็นผู้จัดตั้งรัฐบาลแน่นอนแล้ว
นะครับค่อนข้างแน่นอนแล้วดังนั้นเนี่ยผมยังคิดว่าไอ้ความต่อเนื่องความงุ่นง่านอยู่กับความพยายามที่จะพยายามทำให้รัฐบาลภูมิใจไทยเนี่ยเป็นรัฐบาลที่มีภาพลักษณ์มีการขยับเพดานทางการเมืองขึ้นมาใหม่เนี่ยเพื่อจะเรียกความมั่นใจเนี่ยกลับขึ้นมาเนี่ยเพื่อจะอยู่เป็นสถาบันทางการเมืองซึ่งจะอยู่ยาวๆเนี่ยผมคิดว่าผู้จัดการรัฐบาลเนี่ยเขาต้องพิจารณาภาพนี้แน่นอนดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าจากวิธีคิดนี้จึงนำไปสู่การที่พรรคกล้าทำเนี่ยยังไม่ถูกเชิญให้มาพูดคุยในการจัดตั้งรัฐบาลอันนี้ที่หนึ่งสองการที่มีข่าวเรื่องงูเขียวเนี่ยเหลือจะมาซบอยู่ที่ภูมิใจไทยเนี่ยมันขัดแย้งต่อไอ้มาสเตอร์มายด์หรือวิธีคิดในการจัดภาพลักษณ์อาจจะไม่ถึงมาสเตอร์มายด์แต่ว่ามันเป็นภาพลักษณ์ของรัฐบาลภูมิใจไทยดังนั้นเนี่ยผมยังมีความคิดว่ามีความเป็นไปได้ยากมากเลยที่จะรัฐบาลภูมิใจไทยเนี่ยจะเปิดรับงูเขียวเนี่ยมาจากพรรคกล้าทำนะครับทีนี้ก็กลับมาที่พรรคกล้าทำก่อนสถานการณ์พรรคกล้าทำเนี่ยเป็นพรรคการเมืองที่แปลกคือมีสสอยู่ในมือเนี่ย30 กว่าเสียงตอนแม้ว่าจะไม่ผ่านการเลือกตั้งมาก่อนหน้านี้นะครับเขาก็ไปรวบรวมมาจากพรรคอื่นๆรวบรวมเสียงมานะครับก็ต้องบอกว่าพรรคคุณธรรมนัสเนี่ยเป็นจะเรียกว่าเป็นนักเลี้ยงงูได้ไหมมือประสาน10 ทิศดีกว่าประสานได้หมดจนสุดท้ายมาอยู่กับเขาโอเคแล้วแต่ว่าตอนนี้เรากำลังคุยเรื่องงูกันอยู่นะอันนี้ก็ผมว่าแกทำฟาร์มงูนั่นแหละนะครับก็ดังนั้นเนี่ยทุกคนมาอยู่ที่แกเนี่ยเพราะความเชื่อว่าพรรคกล้าทำจะได้เป็นรัฐบาลเพราะทันทีที่คุณอุ้งอิงเนี่ยหลุดจากอำนาจปุ๊บเนี่ยพรรคกล้าทำเป็นพรรคการเมืองแรกเลยนะที่เข้าไปสนับสนุนพรรคภูมิใจไทยดังนั้นเนี่ยทุกคนในกลเกณฑ์ทางการเมืองทั้งหมดรู้ว่าใครจะเป็นรัฐบาลมีโอกาสเป็นรัฐบาลมากที่สุดในเวลานั้นน่ะก็คือชัดๆก็คือมีภูมิใจไทย2ก็คือกล้าทำอ่ะมันการช่วยกันเพื่อกันใช่มันชัดเจนอยู่แล้วทีนี้สถานการณ์มันเปลี่ยนพรรคกล้าทำเนี่ยมีแนวโน้มว่าจะตกเป็นพรรคฝ่ายค้านผมถามว่าสสที่มารวมอยู่ที่พรรคกล้าทำเนี่ยเขามีเจตจำนงจะเป็นสสฝ่ายค้านหรือเปล่าหรือเขารับได้กับการเป็นฝ่ายค้านได้บ้างน้อยแค่ไหนจริงๆแล้วธงของเขาจริงๆคือมาเป็นรัฐบาลดังนั้นเนี่ยพอพรรคกล้าทำไม่ได้อยู่ในสถานะที่เป็นพรรคร่วมรัฐบาลแล้วอะคำถามผมก็คือว่าสสที่มีเจตจำนงว่าอยากจะมาอยู่ฝั่งรัฐบาลมันอยู่ฝ่ายค้านเนี่ยเขาจะคิดอ่านยังไงในการที่จะจัดวางตัวเองอะถูกไหมฮะดังนั้นเราจึงเห็นความพยายามอย่างมากแม้ว่าภูมิใจไทยจะไม่ส่งสัญญาณใดๆเลยว่าอยากจะชวนคุณธรรมนัสหรือตัวแทนจากพรรคกล้าทำเนี่ยมาเจรจาจัดตั้งรัฐบาลแต่เราเห็นความพยายามอย่างมากเลยจากสมาชิกของพรรคกล้าทำในการที่จะแสดงตัวให้เห็นว่าอยากจะเข้าร่วมรัฐบาลก็คือเลขาธิการพรรคคุณไผ่ลิกก็พูดชัดเจนว่าไม่มีเงื่อนไขแล้วครับไม่ได้ขอตำแหน่งอะไรทั้งสิ้นไม่มีเงื่อนไขก่อนหน้านี้นะใช่ดังนั้นเนี่ยภาพใหญ่ก็เป็นสถานการณ์ประมาณนี้แต่ถามว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยพรรคกล้าทำจะร่วมรัฐบาลหรือไม่เนี่ยหรือมีงูเขียวมาอยู่ร่วมหรือไม่เนี่ยก็กลับไปที่ประเด็นที่ผมวิเคราะห์เรื่องภูมิใจไทยตอนต้นในความเห็นผมเนี่ยผมคิดว่าโอกาสที่พรรคกล้าทำและโอกาสที่งูเขียวจะมาอยู่กับพรรคมาอยู่กับรัฐบาลภูมิใจไทยนั้นมีน้อยแต่สุดท้ายอันนี้คือมุมมองของคุณสมบัตินะฮะแต่อาจารย์เจตพูดก่อนหน้านี้ในช่วงของทีวีก็บอกสุดท้ายสุดมันอยู่ที่วันที่ยกมือเลือกประธานสภาเสร็จแล้วก็มาเลือกนายกรัฐมนตรีมันวัดกันตรงนั้นแหละจริงๆไฟนอลสุดท้ายอย่างนั้นแหละซึ่งมันไปสอดคล้องกับสิ่งที่ท่านธรรมนัสพูดนะเพราะธรรมนัสก็บอกเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเราตอนนี้ยังไม่มีอะไรที่ไม่แน่ใจอันนี้คือท่านพูดเองนะเรายังไม่มีอะไรที่ยืนยันนะครับก็ไม่บอกว่าจะร่วมหรือไม่ร่วมไม่ได้บอกว่าจะเป็นฝ่ายรัฐบาลหรือฝ่ายค้านเขาบอกว่าให้ภูมิใจไทยเนี่ยจัดตั้งไปก่อนแสดงว่ายังมีเวลายังมีความหวังหรือเปล่าเดี๋ยวไปฟังประเด็นนี้จากท่านธรรมนัสนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลครับฟังครับเราได้คุยกับทางภูมิใจไทยยังไม่ได้คุยกับใครครับแล้วทางภูมิใจไทยมีติดต่อมาไม่มีครับอีกนิดนึงมาอย่างนี้ยังไม่ทราบครับเดี๋ยวรอไปรายงานตัวให้เรียบร้อยก่อนได้สัญญาอะไรกันไว้กับท่านอนุทินไหมคะไม่เคยสัญญาอะไรกับใครแต่ที่บอกว่าท่านอนุทินบอกว่าท่านไม่มีใครจับด้วยก็หลังจับกับท่านไม่มีคือจุดยืนของผมเนี่ยนะครับการเป็นนักการเมืองเราต้องมีศักดิ์ศรีนะครับไม่ว่าจะอยู่สถานะใดก็ตามเมื่อเป็นผู้แทนของพี่น้องประชาชนในแต่ละพื้นที่ก็ต้องทำให้ดีอย่างณเวลานี้ผมเป็นในนามถ้ามีการรับรองนะครับเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อคือคนทุกประเทศเลือกผมมาจะอยู่ในสถานะใดก็ตามนะครับคนอย่างธรรมนัสเนี่ยนะครับก็ช่วยดูแลพี่น้องประชาชนได้ได้เป็นฝ่ายค้านหรือรัฐบาลจะบอกได้วัน
คืออันนี้เป็นมารยาททางการเมืองนะครับ เราต้องให้นะครับพรรคที่เขามาอันดับหนึ่งในการจัดตั้งรัฐบาล ซึ่งเขาจะเลือกใครร่วมรัฐบาลหรือไม่เลือกใครอยู่ที่สิทธิของเขานะครับอันนั้นตอนนี้ในเมื่อนะครับหัวหน้าพรรคที่เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลเขาให้ข่าวแล้วว่ายังดีไม่จบ เราก็ควรจะให้เกียรติเขาก่อน ไม่ควรออกตัวซ้ายหรือขวานะครับนี่คือแนวทางของผมสิ่งสำคัญที่สุดนะครับการเป็นนักการเมืองผมพูดเสมอว่าต้องมีศักดิ์ศรีนะครับไม่มีศักดิ์ศรีก็อย่ามาเป็นเลยนักการเมืองทำไมต้องคุยท่านเนวินนะครับอย่าดึงท่านเข้ามาเกี่ยวก็ต้องรอการตัดสินใจของคณะกรรมการนะครับเราตัดสินใจแทนไม่ได้อย่าดึงท่านเนวินเข้ามาเกี่ยวอย่าดึงท่านเนวินเข้ามาเกี่ยวนะคุณธรรมนัสบอกอย่างนี้นะครับแล้วดูเหมือนนะอาจารย์เจมส์เหมือนแบ่งรับแบ่งสู้นะคุณสมบัติเหมือนแบบก็เฮ้ยก็เดี๋ยวก่อนก็รอให้ทางคนจัดตั้งรัฐบาลจัดตั้งไปก่อนใช่ไหมแล้วเรามีศักดิ์ศรีเราไม่ไปวิ่งไปหาก็ยังไม่ได้ปฏิเสธสักทีเดียวว่าตกลงว่าจะไปเป็นฝ่ายค้านแล้วนะครับอาจารย์เจมส์มองสุดท้ายสุดเนี่ยกล้าทำจะมาอยู่รัฐบาลไหมอยู่นี่หลายรูปแบบนะอาจารย์เจมส์โดยความเคารพนะอยู่ความหมายคือมาแล้วอาจจะได้ตำแหน่งหลายตำแหน่งหรืออาจจะมาแล้วได้แค่1-2 ตำแหน่งแล้วท่านธรรมนัสไม่ได้ตำแหน่งเลยนั่นก็ถือว่ามาร่วมเป็นไปได้มาคุณกินต้องคิดอย่างนี้ว่าการเมืองไทยนะครับผมยังไม่เห็นพรรคไหนที่แบบชัดๆเลยนะที่แบบมีอุดมการณ์ในการทำเพื่อประโยชน์ของประชาชนจริงๆไม่ได้เอาความคิดของตนเองเป็นใหญ่เอาความอยากของตัวเองเป็นที่ตั้งนะแม้กระทั่งพรรคที่บอกว่าโอ้เรามีอุดมการณ์ใหญ่โตนะแต่ว่าก็เอาความอยากเอาความคิดของตัวเองอยากจะเปลี่ยนแปลงบ้านเมืองแบบนี้คิดว่าสิ่งต่างๆในบ้านเมืองมันไม่ดีอ่ะก็ฉันอยากเปลี่ยนแปลงแบบที่ฉันอยากเปลี่ยนแปลงอ่ะโดยอาจจะไม่ได้ดูเลยว่าจริงๆบ้านเมืองควรจะเป็นยังไงงั้นพอพื้นฐานพรรคการเมืองของบ้านเมืองเราส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นเลยนะครับมันก็คือการรวบรวมคนเข้ามากันดูจากพรรคภูมิใจไทยต้องขออภัยท่านรวบรวมตั้งกี่พรรคเข้ามาและพรรคภูมิใจไทยไม่ใช่พรรคแรกที่ทำแบบนี้ถูกไหมครับก่อนพรรคภูมิใจไทยตอนสมัยพรรคไทยรักไทยที่คนบอกว่าเป็นรัฐบาลพรรคเดียวก็ไม่ใช่รัฐบาลพรรคเดียวจริงก็มีมุ้งนั้นมุ้งนี้เพราะว่ารวมเอาพรรคอะไรไม่รู้เข้ามาเยอะแยะไปหมดถูกไหมวิถีของพรรคการเมืองไทยที่ใหญ่เติบโตขึ้นมาได้ก็เป็นแบบนี้เกือบทั้งนั้นเลยพอเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับแม้กระทั่งพรรคที่บอกว่าเอาละฉันเป็นพรรคเดียวฉันไม่ได้เอาใครมาเลยก็ลองไปดูสิครับว่าที่ไม่ได้เอาใครมาเลยเนี่ยคนทั้งหลายที่เข้ามาร่วมกันเนี่ยมาจากไหนกันบ้างมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะครับถามว่าผิดถูกอยู่ตรงนี้หรือไม่ใช่หรอกมันอยู่ตรงที่ว่าท้ายที่สุดพอพวกท่านรวมกันแล้วเนี่ยท่านสามารถที่จะสารสิ่งที่เป็นแนวทางการทำงานร่วมกันเพื่อไปข้างหน้าในทิศทางเดียวกันโดยที่ไม่ได้เอาประโยชน์ของแต่ละคนหรือของแต่ละกลุ่มที่เข้ามารวมกันเป็นหลักแต่เอาเรื่องที่พรรคต้องการจะนำเสนอกับพี่น้องประชาชนแล้วต้องการขับเคลื่อนในประเทศชาติเป็นหลักก่อนนะแล้วจากนั้นเนี่ยเอาล่ะถ้าส่วนแยกที่คุณคิดว่าคุณทำได้ดีกว่าหรือส่วนย่อยที่คุณมีพื้นที่บางพื้นที่ที่คุณสามารถที่จะลงไปทำงานแล้วมันสานสัมพันธ์กับประชาชนในพื้นที่ได้มากกว่าอันนี้จะเป็นอีกเรื่องนึงแต่มันจะต้องเป็นส่วนที่มันย่อยลงมาและท้ายที่สุดก็คือว่าแต่ละคนควรจะไปหาใครมาดำรงตำแหน่งภายใต้ระบบที่อาจจะเรียกว่าโควต้าหรืออะไรก็ตามจะเป็นคนของคุณหรือเป็นใครก็ตามที่มันเหมาะสมเอาบุคคลที่เหมาะสมกับงานมาลงในงานที่มันใช่ถูกไหมแล้วสามารถพัฒนาระบบการบริหารราชการแผ่นดินไปด้วยกันไอ้แบบเนี้ยมันไม่เห็นเลยที่พอไม่เห็นเนี่ยมันก็ว่ากันลำบากนะครับคุณทินถูกไหมสมมุตินะจะบอกว่าพรรคภูมิใจไทยจะไปเอาคนของพรรคกล้าทำมาเนี่ยจริงๆมันมีกฎหมายค้ำอยู่นะทำไม่ได้เพราะรัฐธรรมนูญไม่ให้ย้ายพรรคถูกไหมแต่มันก็อาจจะมีอย่างที่หลายๆคนใช้คำว่าฝากเลี้ยงเนี่ยฝากให้เธอเลี้ยงดูแต่ถามว่าถ้าพรรคการเมืองไม่สามารถที่จะพูดคุยกับคนของพรรคการเมืองแล้วมีมุมมองไปร่วมกันว่าควรที่จะยกมือให้ใครหรือไม่ผมก็บอกแล้วไงว่าการลงมติของสสทุกคนเป็นเอกสิทธิ์ถ้าเขาจะอยากให้คนนี้เป็นนายกรัฐมนตรีเขาก็สามารถที่จะยกมือได้เขาไม่อยากให้คนนี้เป็นนายกรัฐมนตรีเขาก็ไม่ยกมือให้เนี่ยเขาทำได้เป็นเอกสิทธิ์นะแต่นัยสำคัญของพรรคการเมืองอยู่ตรงนี้ถ้าคุณร่วมกันเป็นพรรคการเมืองได้จริงแล้วคุณมุ่งไปในทิศเดียวกันทางของคุณเป็นทางที่สารสัมพันธ์แล้วเห็นพ้องต้องกันได้สามัคคีกันเพื่อที่จะทำให้มันเป็นปึกแผ่นเนี่ยคุณก็ต้องคุยกันให้ได้ไม่ใช่ว่าจะมาเขียนกฎหมายว่าเธอต้องทำตามมติพรรคแต่มันต้องเป็นเจตจำนงร่วมกันของคนที่อยู่ในพรรคถูกไหมครับซึ่งถ้ามันไม่ใช่
คุณจะไปเรียกงูเห่างูเขียวเรียกอะไรก็แล้วแต่เนี่ยปัญหามันคือการเมืองไทยเป็นเช่นนี้อันที่หนึ่งคุณก็หาคนเข้ามาจากไหนก็ไม่รู้ว่าเขามารวมกันถูกไหมสองก็คือว่าคุณยังไม่สามารถแสดงเจตจำนงร่วมกันได้ ด้วยความเป็นปึกแผ่นไง มันถึงมีคนแตกออกไปแล้วก็คิดต่างกัน สุดท้ายคือมันมีบางเรื่องครับ ถ้ามันเป็นเรื่องปลีกย่อยนะ อันนี้เอามานับไปได้ ผมเห็นด้วยถ้าเกิดเป็นเรื่องสำคัญมาก เช่นเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎรเลือกนายกรัฐมนตรี หรือว่าร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีอะไรแบบนี้มันควรจะเป็นไปในทิศหนึ่งทางใดที่ร่วมกันของแต่ละพรรคถูกไหมแต่ถ้าเป็นเรื่องปลีกย่อยกฎหมายบางฉบับสมมติคุณทินกับผมอยู่พรรคเดียวกันคุณทินเห็นแบบนี้ผมไม่ได้เห็นแบบเดียวกับคุณทินก็อาจจะยกมือต่างกันได้ ผมว่าไอ้แบบนี้เนี่ยมันอารมณ์อร่วยได้ แต่ถ้าเรื่องใหญ่ๆจริงมันควรจะไปด้วยกัน ถ้ามันมีการแตกแถวยิ่งโดยเฉพาะตั้งแต่แรกเนี่ยนะครับอยู่กันลำบากเพราะว่าความไว้เนื้อเชื่อใจมันมีน้อยไงเพราะมันมีความไว้เนื้อเชื่อใจน้อยแล้วต้องทำงานกันไปอีกเป็นปีเป็นหลายปีเนี่ยมันก็คงอีหลังอีเหลือแหละแล้วอาจารย์เจตคิดว่ากล้าทำ กลับมาที่คำถามผมจะมาอยู่รัฐบาลไหมผมว่าคุณธรรมนัสโดยเฉพาะคุณธรรมนัสเนี่ยต้องลดเงื่อนไขอย่างน้อย3ประการคือ1ตัวท่านเองเนี่ยเป็นระเบิดเวลาโอเคคืออันนี้ก็มีคนไปร้องแล้วถูกไหมพลเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทใช่ไหมไปร้องแล้วไม่รู้ใครจะมาร้องเพิ่มถูกไหมแล้วมันก็เคยมีที่เป็นตัวอย่างนะอย่างเช่นคุณเศรษฐาไปตั้งคุณพิชิตถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ท่านต้องลดเงื่อนไขในตัวท่านเองท่านคงดำรงตำแหน่งอะไรไม่ได้หรอกข้อที่1 2ลดเงื่อนไขในส่วนที่เป็นกระทรวงที่ท่านคิดว่าท่านต้องได้กระทรวงเกษตรเดี๋ยวผมจะมีเสียงท่านพูดถึงกระทรวงเกษตรอาจารย์อันที่3ก็คือว่าถ้าร่วมกันก็ต้องร่วมกันจริงนะครับแล้วเดินไปในแนวทางเดียวกันนะครับไม่ใช่ว่าฉันจะทำงานแบบแนวนี้ฉันจะไม่ไปแนวเธอนะครับแล้วพรรคที่มารวมกันแล้วเนี่ยแม้กระทั่งสมมุตินะว่าเกิดมีเทคนิคโหวตเอาคุณอภิสิทธิ์ไปเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรนะแล้วพรรคประชาธิปัตย์อีก21คนมารวมอันนี้เนี่ยมันก็ต้องไหนๆก็มาตรงนี้ละถูกไหมไอ้ที่เคยว่ากันไว้เหมือนที่คุณอนุทินบอกตอนหาเสียงเคยว่ากันไว้อย่างไรเนี่ยก็จบไปนะตอนนี้เรามาเริ่มบริบทใหม่การทำงานด้วยกันมันก็ต้องเดินไปด้วยกันได้นะไม่ใช่จะมาขบเหลี่ยมกันอยู่ข้างในมันก็จะทำงานกันลำบากถ้าลดเงื่อนไข3เงื่อนไขผมว่าถ้าลด3เงื่อนไขนี้ได้ก็มีโอกาสได้ร่วมรัฐบาลท่านธรรมนัสพูดยังไงกับประเด็นกระทรวงเกษตรเพราะว่าคุณสมบัติกระทรวงเกษตรนี่เป็นกระทรวงเกรด A เกรด B บวกนะที่ทางพรรคกล้าทำโดยเฉพาะท่านร้อยธรรมนัสไม่อยากจะปล่อยให้คนอื่นมาบริหารท่านจะพูดไงประเด็นนี้ฟังครับคิดว่าถ้าพรรคเพื่อไทยได้มาดูแลกระทรวงเกษตรคิดว่าจะมองเรื่องนี้ยังไงครับผมno comment คือในส่วนของที่ผู้กองทำในเรื่องของเกษตรผู้กองเลยที่ยังไม่สามารถคือจริงๆแล้วเนี่ยรัฐบาลตั้งแต่ท่านนายกเศรษฐานะครับมันก็มีหลายเรื่องที่อยากจะทำนะครับเราอยากจะทำเกษตรแบบใหม่นะครับปรากฏว่ารัฐบาลมันเปลี่ยนนายกบ่อยนะครับมันนโยบายรัฐบาลคือมันไม่ต่อเนื่องนะครับจนถึงของท่านนายกอนุทินก็มันสั้นเกินไปนะครับมาไม่สามารถทำให้เป็นรูปธรรมได้แต่วางโครงสร้างทั้งหมดไว้นะครับแต่ก็ยังไม่ได้ทำก็เป็นห่วงอนาคตของเกษตรกรนะครับเพราะว่าคนที่ไม่เข้าใจแล้วมานั่งตรงนี้สมมุตินะครับอันนี้เพียงสมมุติถ้าใครที่ไม่เข้าใจเรื่องภาคเกษตรจริงๆมานั่งตรงนี้ก็เหนื่อยถ้าเขาจะติดต่อมาเงื่อนไขของท่านคืออะไรครับเป็นไปได้ไหมครับว่าถ้ากล้าคุณสมบัติคิดว่าท่านน้อยธรรมนัสจะยอมไหมถ้าสมมติโอเคไม่เอากระทรวงเกษตรนะแต่ยอมร่วมรัฐบาลแต่ไม่เอากระทรวงเกษตรผมไม่คิดว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับกระทรวงครับมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับคุณธรรมนัสและทั้งพรรคเลยดังนั้นเนี่ยไอ้ประเด็นที่มาโต้เถียงกันว่าถ้ามีการยอมเรื่องกระทรวงเกษตรอะไรอย่างเงี้ยผมว่าไร้สาระเพราะว่าจริงๆแล้วคุณธรรมนัสพูดแต่ต้นแล้วไม่มีเงื่อนไขตั้งแต่ตอนแรกๆนะก่อนไปดูแสงเหนืออะไรดังนั้นเนี่ยเมื่อบรรยากาศหรือภาษาท่าทางที่มันออกมาในหน้าข่าวมันเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยผมคิดว่าคุณธรรมนัสรู้สถานะตัวเองแล้วนะครับว่าไม่ได้ไปร่วมกันเพียงแต่ว่าตอนนี้เขายังเป็นรักษาการรัฐมนตรีอยู่งั้นนักข่าวเขาก็มาตามถามดังนั้นนี่ก็คือสิ่งที่พอจะพูดได้ในหน้าสื่อที่เป็นอยู่ในลักษณะนี้เท่านั้นเองแต่ว่าผมคิดว่าแกรู้แล้วสถานะของตัวเองคืออะไรในรัฐบาลหน้านี้ก็คือเป็นฝ่ายค้านเป็นฝ่ายค้านดูทรงนี้ไม่ได้หนีไปไหนแล้วไม่มีสัญญาณใดๆเลยครับที่จะทำให้เห็นว่าพรรคกล้าทำจะไปร่วมรัฐบาลไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียกใช่ประมาณนั้นเลยใช่ครับ
ไม่เรียกแล้วก็เมื่อติดต่อเข้าไปแล้วก็ดูตอนคุณนฤมลไปอาจารย์แหม่มที่งานศพใช่ผมคิดว่าภาษาท่าทางวันนั้นก็ชัดมากแล้วนะครับว่าคุณอนุทินเนี่ยก็ไม่ได้ส่งสัญญาณดูภาษาสีหน้าหรือการเดินการตอบคำถามหรือการแสดงความรู้สึกทางอารมณ์อะไรเงี้ยผมคิดว่าไม่ใช่เรื่องที่เป็นสัญญาณเชิงบวกเลยนะครับในขณะที่พรรคอื่นนะอย่างเช่นพรรคเพื่อไทยหรือไม่ได้พรรคเล็กๆที่ไปหากันที่พรรคได้อะไรเงี้ยมันช่างแตกต่างจากพรรคกล้าทำอย่างยิ่งดังนั้นเนี่ยคนอยู่ในแวดวงทางการเมืองระดับนี้ย่อมนี่ขนาดเราตามการเมืองแบบจากภายนอกนะครับเขาอยู่วงในเขาดีลหมดแล้วเขาเจรจาเมสเซจที่ส่งออกมาจากคนที่เป็นคนจัดตั้งรัฐบาลหรือผู้จัดการรัฐบาลตัวจริงซึ่งไม่ใช่คุณอนุทินแต่อาจจะมีคุณอนุทินอยู่ในนั้นด้วยแต่ว่าคนที่มีอิทธิพลมากๆที่คนออกแบบเรื่องนี้ผมคิดว่าเมสเซจนั้นชัดมากๆแล้วครับนะครับผมคิดว่าพรรคกล้าทำควรจะเตรียมการเพื่อจะเป็นฝ่ายค้านนะครับนั่นแหละอย่างนั้นเลยใช่แต่ใช่ครับหมดหวังขนาดนั้นทำไมมันเป็นฝ่ายค้านแล้วมันไม่ดียังไงมันไม่ดีครับแต่หมายถึงว่าตัวท่านผมเชื่อว่าตัวท่านธรรมนัสเองกับลูกพรรคเองก็ต้องการเป็นรัฐบาลอุตส่าห์ได้ตั้ง58เสียงแล้วนะครับถูกไหมฮะคุณสมบัติถูกไหมมันก็แล้วก็ไม่เป็นไรข้างหน้าก็เอาใหม่ลองใหม่ก็อาจหัดทำ MOU ทำอะไรกันก่อนจะเลือกตั้งเลยฮะแต่คุณธรรมนัสก็บอกว่าเราไม่เคยมีสัญญาเราไม่พูดถึงเมื่อวานนี้เราพูดถึงวันพรุ่งนี้เมื่อวานนี้ลืมไปแล้วพูดอะไรไปแล้วแต่ว่าผมอยากจะส่งแมสเซจหนึ่งก็คือว่าคุณธรรมนัสมองดีลนี้ว่ายังไงหลังจากนี้นี่เป็นการลอยแพพรรคกล้าทำและสุดท้ายพรรคกล้าทำจะย่อยสลายเลยครับผมคิดว่านี่จะไปถึงจุดนั้นเลยพอพรรคกล้าทำไม่ได้เป็นรัฐบาลนะครับและโดยวิถีปฏิบัติที่พรรคกล้าทำเนี่ยดูแลกันเองในบรรดาสสและทั้งหลายเนี่ยพอไม่ได้เป็นรัฐบาลปุ๊บเนี่ยผมคิดว่าพลังหรือศักยภาพของพรรคโดยเฉพาะคุณธรรมนัสที่จะดูแลสสคนอื่นต่อไปเนี่ยให้อยู่ฝ่ายค้านโดยเฉพาะเขาเล็งกันว่าอยู่ฝ่ายค้านกัน4 ปีอยู่กันยาวๆไม่ใช่4 ปีเขาบอกว่าจะอยู่กัน10 ปีอะไรเงี้ยใช่ไหมดังนั้นเนี่ยผมว่าไม่มีสสคนอื่นที่จะมาสมัครเข้าร่วมพรรคกล้าทำอีกและสสที่พรรคกล้าทำในตอนนี้เขาก็ต้องหาทางไปอยู่ที่ทางอื่นๆต่อไปประเด็นนี้น่าสนใจนะอาจารย์ที่คุณสมบัติพูดนี่มีเหตุมีผลนะเพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นหนึ่งประเด็นที่เราสื่อแล้วก็ตามเหมือนกันอาจารย์เจตด้วยความเคารพนะพอคุณเป็นฝ่ายค้านลูกพรรคเต็มที่อยู่อาจจะอดทนได้ปี1 2 ปีเฮ้ยถ้ามันไม่มีการเปลี่ยนแปลงผมมันจะค่อยๆไหลออกนะค่อยๆไหลออกแล้วก็ทำให้พรรคเล็กลงมันจะเป็นอย่างนั้นในทางการเมืองใช่ไหมฮะแต่คราวนี้ผู้สื่อข่าวก็ไปถามอาจารย์เจตนะคุณสมบัติไปถามคนที่อยู่ในพรรคกล้าทำเฮ้ยตกลงยังไงเขาก็ยืนหยัดนะเรายังยืนหยัดจะอยู่เคียงข้างท่านร้อยเอกธรรมนัสหนึ่งในนั้นคือคุณอัธกรศิริรัตยากรไปฟังเสียงครับยังยืนยันไหมคะว่าในส่วนของสมาชิกพรรคสสทุกคนยังเป็นกลุ่มก้อนเดียวกันก็ยังให้กำลังใจกันอยู่นะครับผมก็มีการพูดคุยกันตั้งแต่ช่วงก่อนระหว่างแล้วก็หลังเลือกตั้งนะครับก็สมาชิกในกลุ่มณวันนี้ก็ยังพูดคุยกันนะครับก็ทุกคนก็ยังยืนยันว่าเราจะเดินไปด้วยกันครับถ้าเจองูเห่านี้จะมีปฏิบัติการตีงูไหมคะให้เข้าร่องเข้ารอยอย่าไปพูดถึงเลยครับเพราะว่าตอนนี้มันยังไม่มีนะครับถ้ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นพี่น้องประชาชนในพื้นที่ก็อาจจะมีความตั้งใจว่าเลือกมาแล้วไม่ได้ตามนะครับหลังจากที่ท่านธรรมนัสกลับมาจากดูแสงเหนือแล้วมีการโทรศัพท์พูดคุยกันบ้างไหมครับผมคุยครับแต่ผมคุยในเรื่องของงานที่ขอคำปรึกษาจากท่านในฐานะที่ท่านเป็นรองนายกรัฐมนตรีที่กำกับดูแลในกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาด้วยนะครับแต่ผมยืนยันว่าผมพร้อมที่จะไปกับท่านประธานที่ปรึกษานะครับพร้อมที่จะไปกับท่านประธานที่ปรึกษาก็คือท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าประธานที่ปรึกษาของพรรคกล้าทำคุณสมบัติเปิดประเด็นนี้มาน่าสนใจมากแล้วทางการเมืองส่วนมากก็จะเป็นอย่างนั้นแหละถ้าไม่ได้เป็นรัฐบาลใช่ไหมแล้วถ้าสมมติเกิดรัฐบาลนี้อยู่ยาว4 ปีนั่นหมายความว่าเป็นฝ่ายค้าน4 ปีเฮ้ยอาจารย์เจมมันจะค่อยๆเล็กลงนะพรรคกล้าทำที่เราเห็นเขาเติบโตมา58มันอาจจะค่อยๆลอยหล่อลงนะแต่ก็เอามายืนยันว่าเรายังอยู่กับท่านธรรมนัสอาจารย์เจตมองไงครับนี่ครับทินคือมันมีปัญหาเชิงระบบนะครับของการจัดการรัฐสภาของไทยเราคือมันถูกต้องแล้วที่มันไม่มีงบสสแยก
แบบสสแต่ละคนสามารถที่จะเอาเงินไปทำนู้นทำนี้ได้ แต่สิ่งที่เป็นปัญหาก็คือว่ากลไกการทำงานของสภาโดยเฉพาะอย่างยิ่งสภาผู้แทนนะครับมันไม่มีสิ่งที่เรียกว่าเป็นงบประมาณในการที่คนที่เป็นฝ่ายนิติบัญญัติจะได้ลงไปทำงาน ทั้งในส่วนของระดับประเทศและในส่วนของระดับพื้นที่คือถ้ามันมีงบประมาณในลักษณะของการทำผ่านตัวกรรมาธิการนะครับและกรรมาธิการสามารถดำเนินการในเชิงบวกโดยสามารถไปถึงขั้นปฏิบัติการได้อันเนี้ยมันจะทำให้ความอยากเป็นฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลอะไรเนี่ยโดยเฉพาะอยากเป็นรัฐบาลอะไรไม่ใช่คงไม่มีใครอยากเป็นฝ่ายค้านหรอกเพราะว่าถึงยังไงก็ตามคนที่บอกว่าเป็นฝ่ายรัฐบาลถ้าในระบบที่มันจัดได้ดีจริงๆเนี่ยนะครับมันคือคนที่ไปยกมือเพื่อให้ได้มาซึ่งคนที่จะไปทำหน้าที่ฝ่ายบริหารจึงบอกว่าตัวเองเป็นฝ่ายรัฐบาลแท้ที่จริงมันคือว่าคนสนับสนุนให้คนอีกกลุ่มหนึ่งไปทำหน้าที่เป็นฝ่ายบริหารไปทำหน้าที่รัฐบาลหลังจากนั้นเนี่ยตนก็ต้องกลับมาอยู่ในฝ่ายนิติบัญญัติและทำหน้าที่ตรวจสอบถ่วงดุลคานและที่จริงคุณต่างหากที่จะเป็นคนแรกเลยที่จะต้องตรวจสอบถ่วงดุลคานกับคนที่คุณเลือกไปเพราะคุณเป็นคนเลือกเป็นหลักสมมุตินะคุณทินผมเลือกใครสักคนไปเป็นนายกคุณทินไม่ได้เลือกนะใครควรจะรับผิดชอบการทำงานของนายกรัฐมนตรีมากกว่าคนเลือกแล้วใครควรจะตรวจสอบว่านายกรัฐมนตรีได้ทำงานตามหน้าที่ที่ควรจะทำหรือไม่ถูกไหมผมถูกไหมเพราะว่าผมเป็นคนเลือกไปถูกไหมแต่มันกลับกลายเป็นว่าในประเทศไทยอ่ะคนที่เป็นคนเลือกกลับไม่ตรวจสอบกลับไปช่วยสนับสนุนกลับไปช่วยแก้ตัวแทนกลับไปสร้างอะไรที่มันเป็นการผลักขึ้นไปอีกถูกไหมแต่คนที่ไม่ได้เลือกเลยนะกลับกลายเป็นคนที่มาตรวจสอบมาถ่วงดุลคานแล้วคนที่ไม่ได้เป็นคนเลือกนะพอถึงเวลามาทำงานเขาแทบจะไม่มีงบประมาณในการทำงานนะเขากลับต้องกระเสือกกระสนในการทำยังไงเพื่อที่จะให้ทำงานให้ได้แล้วคนก็ไปตราหน้าว่าเป็นฝ่ายค้านไปให้ตายเถอะไม่มีทางจะทำให้คนรู้หรอกว่าคุณจะบริหารราชการแผ่นดินได้อย่างไรเพราะอะไรก็เพราะว่าระบบของเรามันไม่เอื้อทำให้นิติบัญญัติมันสามารถทำงานได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งทำงานในทางปฏิบัติทั้งระดับประเทศและเชิงพื้นที่ไงแต่ถ้าสมมติว่ามันมีงบประมาณที่กรรมาธิการจะสามารถทำงานได้เช่นงบประมาณที่การเด็กเนี่ยนะกรรมาธิการเด็กสมมุติว่าทำในระดับประเทศก็สามารถที่จะลงภาคพื้นไปทำในทางปฏิบัติได้จริงและถ้ามันมีเด็กที่ตกทุกข์ได้ยากมีความจำเป็นในพื้นที่ของจังหวัดหนึ่งซึ่งมีสสอยู่ในกรรมาธิการนั้นเขาสามารถที่จะได้งบจากสภาแล้วก็ไปทำงานมันแสดงให้เห็นได้ไงว่าเขาทำงานได้จริงนี่คือปัญหาเชิงระบบของเรานะอันที่สองก็คือว่าพูดกันตรงๆปัญหาบ้านนี้เมืองนี้คือการทุจริตประพฤติมิชอบโกงกินนั่นแหละถ้าโครงการมันไปกองอยู่ที่ส่วนของกระทรวงและถ้าไม่ได้เข้ากระทรวงมันจะไปเอาอะไรที่ไหนมาใส่กระเป๋าใส่พกใส่ห่อได้ล่ะแล้วถ้าหากว่ากระทรวงยิ่งใหญ่ยิ่งได้งบประมาณมากยิ่งดึงส่วนต่างออกได้เยอะใครจะไม่อยากไปอยู่กระทรวงใหญ่เพราะว่ามันก็แปลว่าเอาใส่พกใส่ห่อเข้ากระเป๋าได้มากขึ้นถูกไหมกระทรวงเกรด A บวกนี่คือปัญหาที่มันตกติดตามมาไม่รู้แต่ตั้งแต่เมื่อไหร่นะแล้วมันยังไม่หายไปได้ถูกไหมอันที่3ก็คือว่ากลไกการสนับสนุนการทำงานเนี่ยถ้ามันมีการสนับสนุนการทำงานซึ่งกันและกันนะประชาชนคุณก็ต้องคิดอย่างนี้ว่าในเมื่อคุณสนับสนุนพรรคการเมืองที่คุณเลือกแล้วเนี่ยคุณก็ต้องสนับสนุนต่อเนื่องสิไม่ใช่เฮโรสารพาพอเขาจัดตั้งรัฐบาลได้คุณก็จะไปสนับสนุนแต่ที่รัฐบาลหรือเขาเป็นฝ่ายค้านคุณจะสนับสนุนแต่ฝ่ายค้านอย่างเนี้ยคุณต้องดูว่าสิ่งที่เขาบอกคุณว่าเขาอยากทำมันทำยังไงแล้วคุณจะสนับสนุนให้เขาต่อไปได้เรื่อยเนี่ยในทางบวกได้มากน้อยแค่ไหนถูกไหมไม่ใช่ว่าเอากันแต่ว่าก็ฉันชอบฉันก็จะเอาแบบนี้ทำผิดฉันก็ไม่เป็นไรเอาหูไปนาตาไปได้ทำถูกยิ่งดีใหญ่สิถูกไหมเหมือนกับเอานี้นะเพราะคุณเชียร์ใครนะคุณก็เชียร์ตะพึดตะพือถูกไหมแต่ว่าพอคุณด่าใครนะคุณก็ด่าเละเทะเหมือนกันเนี่ยแบบนี้เนี่ยพรรคการเมืองเขาก็ต้องทำให้คุณถูกใจเท่านั้นอ่ะเขาไม่ทำสิ่งเขาก็ไม่ทำสิ่งที่สมควรถูกไหมเพราะเป็นแบบนี้เข้ากับว่ากลไกทั้งหลายที่จะทำให้มันทำงานได้อ่ะมันไม่มีทุกคนก็ต้องเฮโรสารพาทำอะไรทำสิ่งที่ประชาชนชอบทำอะไรแล้วพวกคุณจะชมทำอะไรพวกคุณด่าก็จะต้องกลัวถูกไหมไอ้พวกที่บอกว่าเฮ้ยมึงเครียดเหรอมึงจะร้องไห้เหรอเนี่ยนะไอ้พวกนี้ก็ไร้สาระถูกไหมไม่ใช่ว่าคนที่คุณเชียร์เครียดคนที่คุณเชียร์ร้องไห้แล้วทุกคนเขาจะต้องเครียดต้องร้องไห้ไปตามหมดถูกไหมในเมื่อมันเป็นแบบนี้เนี่ยทุกคนก็ต้องแบบฉันจะต้องทำตามสิ่งที่เธออยากให้ทำและฉันต้องไปหาเงินมาไม่งั้นทำอะไรไม่ได้นี่แหละครับเป็นสิ่งที่ทำให้การเมืองไทยอ่ะมันไม่ก้าวหน้าก็เลยมาสุดจุดที่ว่าก็ต้องเป็นรัฐบาลอ่ะต้องเป็นรัฐบาลอย่างเดียวก็แบบสุดท้ายก็จะอย่างที่แบบที่อดีตนายกรัฐมนตรีท่านหนึ่งท่านพูดอ่ะว่าเป็นฝ่ายค้านมันอดอยากปากแห้งอ่ะก็ทุกคนมันก็ต้องเฮโรสารพากันเป็นรัฐบาลให้ได้ที่คุณสมบัติวาดภาพจะเห็นชัดเลยว่าก็ค่อยๆไหลไปอ่อยไปเล็กลงไม่มีใครอยากจะมาเป็นตรงนี้แต่เขาก็พูดเขาก็ยืนยันว่าเขาเหนียวแน่นนะ
แต่ก็เหนียวแน่นอาจจะเหนียวแน่นได้ เขาก็ต้องพูดงั้นนะคุณดีจะให้เขาพูดตั้งแต่ตอนนี้เลยเหรอผมจะหนีไปจากคุณธรรมนัสแล้วครับมัน เห็นด้วยแต่สุดท้ายก็จะแห้งนะผมมั่นใจเลยว่าถ้าเป็นฝ่ายค้านเนี่ยสมัยเดียวรู้เรื่องเลย เป็นพรรคเล็กเลย จาก58 เสียงใช่ แล้วคุณดูนะนี่เป็นพรรคการเมืองที่เหมือนกับตอนที่พรรคอนาคตใหม่และก้าวไกลอ่ะเหมือนโดยเฉพาะก้าวไกลอ่ะที่เลือกตั้งปี66อ่ะแล้วมันคนไม่กลัวเริ่มไม่กล้าเอามาตั้งเป็นรัฐบาลร่วมกันอ่ะพรรคกล้าทำเนี่ยปีนี้คราวนี้เป็นแบบที่พรรคก้าวไกลเป็นปีตอน66คือไม่ใครมีเด็กคนปฏิเสธว่าจะไม่จับมือร่วมกับพรรคกล้าทำอ่ะก็ภูมิใจไทยเขาก็ประกาศแล้วติเขาไม่เอาเทาอ่ะเพราะฉะนั้นยังไงมองปลายทางของพรรคกล้าทำจะล่อยหลอไปใช่นะฮะอย่างนี้คุณผู้ชมสสพรรคกล้าทำออกมาบอกจะร่วมหัวจมท้ายกันนะแล้วก็เรามีอินโฟกราฟิกนะครับที่เขาบอกมีข่าวแว่วจริงไม่จริงยังไม่ยืนยันแต่ว่ามีงูเขียวคุณผู้ชมครับ9ตัวออกมารายงานข่าวตามรายงานข่าวครับสส9คนจากพรรคกล้าทำเตรียมที่จะย้ายขั้วไปอยู่ภูมิใจไทยถึงขนาดมีชื่อปรากฏออกมาแล้วนะมีชื่อปรากฏมาแล้วนะทั้ง9ชื่อใช่ไหมเรามีไหมอินโฟกราฟิกขึ้นถูกจับตานะวันเนี้ย9คนเนี้ยจะโหวตให้คุณอนุทินหรือไม่ถ้าโหวตให้อนุทินถือว่าเป็นงูเขียวหางไหมหรือว่างูเห่าหรือเปล่า อันนี้คุณผู้ชมตีความมานะฮะว่าที่นะฮะรับรองอันนี้ครับอันนี้คือเขตใช่ไหมเขตทั้งหมดนะเอาเขตที่รับรองแล้วเรียบร้อยก็คือเขตแล้วโอเคเนี่ยฮะถูกจับตาแล้วว่าจะโหวตให้คุณอนุทินหรือเปล่านะครับขณะที่กลุ่มของคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนซึ่งท่านเป็นอดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์และคุณเดชอิฐขาวทองซึ่งเป็นอดีตเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์เช่นเดียวกันเข้ามาร่วมกับกล้าทำคุณผู้ชมใช่ไหมฮะก่อนหน้านี้มีข่าวนะเข้ามาร่วมกับกล้าทำแบบหุ้นส่วนทางการเมืองก็มีการตั้งข้อสงสัยว่าอ้าวไหนเป็นหุ้นส่วนทางการเมืองแล้วพอมาเจอเหตุการณ์แบบนี้แล้วผมน่าจะไม่ได้มาเพื่อมาเป็นฝ่ายค้านนะทุกคนน่ะลงเลือกตั้งนะท่านสมบัติก็มาเพื่อที่จะมาเป็นรัฐบาลน่ะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ากลุ่มนี้จะยังไงต่อวิเคราะห์สั้นๆได้ไหมฮะโดยเฉพาะในกลุ่มที่มาจากประชาธิปัตย์แล้วมาอยู่กับกล้าทำแล้วตอนนี้ดูทรงแล้วน่าจะเป็นฝ่ายค้านแล้วกลุ่มนี้จะยังไงล่ะครับคุณเดชอิฐก็อาจจะซับซ้อนไปอีกชั้นหนึ่งนะครับเพราะคุณเดชอิฐนี่ก็เคยมีปัญหากับฝั่งภูมิใจไทยพอสมควรนะครับตอนที่ยังอยู่กับพรรคเพื่อไทยนะครับแต่ว่าผมมองว่าแต่นี่ไม่เป็นข้อเท็จจริงนะคือผมไม่ค่อยอยากจะวิเคราะห์เรื่องนี้ผมเกรงว่ารายชื่อทั้ง9คนเนี่ยมันไม่เป็นทางการนะครับแล้วถ้ามันไม่จริงนะครับหรือเขาไม่ได้ไปยกมือเนี่ยสิ่งที่ผมไปวิจารณ์ตอนนี้ทั้ง9ท่านเนี่ยก็จะเสียหายนะครับแต่ว่าผมให้ความเห็นไปแล้วว่าผมเห็นว่าแม้ว่าสสเนี่ยเขาอาจจะมีความคาดหวังว่าอยากจะเป็นรัฐบาลแต่แน่นอนครับว่าโอกาสที่คุณจะไม่เป็นรัฐบาลมันมีอยู่จริงนะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าการที่พรรคการเมืองหรือสสเนี่ยเมื่อไม่สามารถอยู่กับรัฐบาลได้แล้วเนี่ยก็กลับไปคิดอ่านผมคิดว่ากลับไปคิดอ่านเรื่องจะทำหน้าที่ในบทบาทของฝ่ายค้านนะครับแล้วก็สร้างปรากฏการณ์ขึ้นมาให้ได้ครับเสริมที่คุณสมบัติพูดนะฮะคุณผู้ชมครับก็คือทั้ง9ท่านนี้นะครับมีหลายท่านออกมาปฏิเสธแล้วต้องให้ความเป็นธรรมด้วยนะครับแต่อันนี้มันเป็นรายชื่อที่สื่อรายงานข่าวมาอาจารย์เจตนะครับแล้วเราก็บอกอย่างเงี้ยแต่ว่าโอเคอัปเดตล่าสุดก็คือมีอย่างน้อย4คนออกมาปฏิเสธแล้วนะครับบอกเฮ้ยไม่เราไม่มีนะนี่คืออัปเดตประมาณช่วง2-3 โมงบ่าย 3นะบ่าย 2 บ่าย 3เนาะประมาณนี้นะครับออกมาปฏิเสธแล้วนะครับและที่แน่ๆกลุ่มของคุณเดชอิฐกลุ่มเพื่อนต่อแล้วกันคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนนะครับคุณธรรมนัสถูกผู้สื่อข่าวถามเหมือนกันนะอาจารย์เจตว่าตกลงยังไงท่านธรรมนัสบอกอะไรรู้ไหมฮะเราคุยกันทุกวันซึ่งนายเฉลิมชัยก็ตอบสื่อมวลชนไปแล้วว่าชัดเจนไปไหนไปกันและนายเฉลิมชัยยืนยันว่าจะอยู่ร่วมหัวจมท้ายด้วยกันอาจารย์เจตวิเคราะห์สั้นๆนิดนึงฮะกับอดีตประชาธิปัตย์ที่ไปร่วมกับกล้าทำครั้งนี้คืออย่างที่ผมบอกไว้ตั้งแต่แรกครับคุณติ๋มว่าคือการเมืองไทยเนี่ยในพรรคการเมืองมันก็เอาคนนั้นคนนี้จากที่นี่ที่นั่นมารวมกันเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมาจากอดีตประชาธิปัตย์หรืออดีตพรรคอะไรยังไงก็แล้วแต่มันเป็นวิถีเดียวกันนั่นแหละมันเป็นวิถีทางที่ไม่ต่างกันอย่างในภูมิใจไทยก็มีตั้งหลายพรรคมาถูกไหมครับอันนี้เนี่ยถ้าเขาจะมีหลายพรรคมามันก็พูดยาก
มันอยู่ที่ว่าท้ายที่สุดเนี่ยเขาจะมีเจตจำนงร่วมกัน แล้วเขาจะสารสัมพันธ์เป็นปึกแผ่นกันได้มากน้อยแค่ไหนเขาก็ต้องพูดกันแบบนี้ก่อนถูกไหมแต่ว่าในทางปฏิบัติในการทำงานถูกไหมมันก็จริงว่าท้ายที่สุดเนี่ยคุณจะร่วมกันจริงหรือเปล่าอ่ะ9 ท่านเนี่ยก็ใช่นะ ถ้าเกิดสมมติเกิดมาสื่อไปพูดเขาเนี้ยแล้วเกิดเขาเกิดไม่ได้ยกมือเลยล่ะอันนี้เขาก็เสียหายเหมือนกันนะตอนนี้เขาก็ถือว่าเกิดจะเสียหายแล้วนะแต่ถ้าเกิดเขาปฏิเสธแล้วทุกคนก็ยังยืนยันแค่ไปไหนก็ตามนะคนก็ถามถูกไหมว่าตกลงคุณจะโหวตอย่างนี้เหรอตกลงคุณเป็นงูเขียวเป็นงูเห่าเหรอแล้วสื่อก็ประโคมกันไปเนี่ยอันนี้ก็ต้องเห็นใจเขานะแต่ท้ายสุด9 ท่านก็ต้องพิสูจน์อ่ะแต่ยังไงผมก็ยังยืนยันนะว่าถ้าพรรคการเมืองคุณไม่สามารถที่จะพูดคุยกันแล้วกำหนดเจตจำนงไปทิศทางเดียวกันได้เขาก็มีเอกสิทธิ์ที่เขาจะยกมือถูกไหมถูกผิดดีเลวเนี่ยคุณก็ว่าได้แต่ว่ามันแปลว่าพรรคการเมืองคุณเอากันไม่อยู่ถูกป่ะคุณไม่ได้มีเจตจำนงร่วมกันจริงมันถึงได้เกิดปัญหาถูกไหมและท้ายที่สุดเนี่ยคือต้องบอกงี้แบบที่คุณธรรมนัสพูดนั่นแหละนะว่าทำการเมืองบางทีมันก็ต้องมีศักดิ์ศรีนะอย่างที่คุณสมบัติบอกว่าก็ไปทำหน้าที่ของฝ่ายค้านให้ดีก็แล้วกันเนี่ยท้ายที่สุดมันก็อาจจะต้องเป็นแบบนั้นถูกไหมแล้วก็แต่ละคนเนี่ยคือพอทำงานการเมืองใช่ไหมครับอย่างว่ากันบ้างเนี่ยก็ว่ากันได้ถูกไหมจะเป็นงูเขียวงูเห่าอะไรก็ตามเนี่ยแต่พอถึงเวลาจบก็อาจจะต้องขอโทษเขาบ้างถูกไหมแล้วใครต่อใครหลายคนเนี่ยผมขอติงนิดนึงนะคุณทินคนที่ใช้ชื่อเซลลี่เชนในนี้นะคุณเกรงใจแม่คุณบ้างคุณไปว่าผมหน้าตัวเมียขนาดนี้เลยเหรอใช่ผมก็ถึงได้บอกเนี่ยผมออกชื่อเลยคุณที่ใช้ชื่อซาลี่เชนเกรงใจแม่คุณด้วยที่คุณว่าผมหน้าตัวเมียเหมือนกันครับกับการทำงานการเมืองอ่ะถูกไหมสิ่งเหล่านี้มันไม่ควรเกิดขึ้นถ้าประชาชนเป็นเช่นนี้นี่คือสิ่งที่จะสะท้อนการเมืองการเมืองไม่ดีไปได้หรอกถ้าหากว่าประชาชนไม่ดีถูกไหมคุณเลือกแบบไหนคุณก็จะได้แบบนั้นถ้าหากว่าคุณสนับสนุนพรรคการเมืองแล้วคุณอยากที่จะให้พรรคการเมืองเขารวมกันติดยกตัวอย่างเช่นพรรคกล้าทำเนี่ยนะคุณก็ต้องช่วยทำยังไงให้แต่ละฝั่งแต่ละฝ่ายที่เขามารวมกันนะเขาเกาะกันให้ได้เหมือนที่คุณสมบัติบอกไงว่าคุณก็อาจจะต้องไปสนับสนุนเขาแล้วคุณก็อาจจะต้องให้กำลังใจเขาว่าเป็นฝ่ายค้านก็เป็นนะหลายๆคนเขียนในนี้เขียนดีนะฝึกเป็นฝ่ายค้านก่อนนะเขาบอกว่าเขามองต่างกับที่พวกเราพูดตอนนี้ฝึกเป็นฝ่ายค้านก่อนแล้วเมื่อสามารถทำงานในส่วนของฝ่ายค้านได้แล้วคุณจะสามารถพัฒนาจนกระทั่งกลายเป็นฝ่ายรัฐบาลที่เข้มแข็งได้ไอ้แบบนี้ผมว่ามันก็เป็นการให้กำลังใจกันแล้วมันจะทำให้เขาสามารถอยู่ได้ไงไม่งั้นเนี่ยเขาก็ต้องหนีกันหมดก็เหมือนอดีตนายกรัฐมนตรีบอกก็อดอยากปากแห้งเป็นฝ่ายค้านแล้วหมดอดอยากปากแห้งเหรอไม่ในความหมายว่าเอาความหมายที่พอพูดได้นะก็คือถ้าคุณอยู่ฝั่งรัฐบาลเวลาคุณแปลงงบประมาณมันมีโอกาสที่จะเอางบประมาณไปลงโครงการในพื้นที่หรือในจังหวัดของตัวเองงั้นเวลามันเลือกตั้งเนี่ยมันโอกาสที่ไปเคลมอะว่าเนี่ยผมเป็นสสมานี่นะของจังหวัดนี้เขตนี้นะผมได้เนี่ยรัฐบาลของเราก็ได้จัดสรรงบประมาณโครงการนู้นโครงการนี้ชี้ไปก็โดนหมดแต่ถ้าคุณเป็นฝ่ายค้านคุณจะชี้อะไรมันก็พูดได้แค่คอนเซปต์อุดมการณ์กว้างๆมันผลงานที่มันจับต้องชาวบ้านจับต้องได้มันไม่มีไอ้ความได้เปรียบเสียเปรียบในตอนเลือกตั้งอ่ะและจริงอดจากปากแห้งนี่ไม่ใช่เราพูดกันในยุคสมัยนี้นะครับถ้าผมไม่พลาดก็น่าจะเป็นคุณบรรหารใช่ไหมครับที่บอกเป็นฝ่ายค้านแล้วก็อดอยากปากแห้งแล้วหลังจากนั้นพรรคชาติไทยก็แทบไม่เคยเป็นฝ่ายค้านเลยใช้ชีวิตเป็นรัฐบาลมาโดยตลอดครับสิ่งสำคัญที่สุดนะคุณสมบัติอาจารย์เจตคุณผู้ชมที่ชมรายการสิ่งสำคัญที่สุดคืออะไรไหมประเทศมันเจริญคือไม่รู้รัฐบาลไหนก็แล้วแต่เข้ามาประเทศมันต้องเจริญขึ้นการเป็นอยู่ของประชาชนต้องดีขึ้นถูกต้องไหมปากท้องประชาชนต้องดีขึ้นอันนั้นอัลติเมทแหละสุดยอดนั่นคือการพิสูจน์ที่สุดยอดแล้วถูกต้องไหมคุณจะพูดไปเถอะแต่สุดท้ายเนี่ยประชาชนกินอยู่ดีขึ้นหรือเปล่าใช่ไม่แต่ผมเชื่ออุดมการณ์นักการเมืองมาทำงานอยู่ในสนามเนี่ยทุกคนอยากให้มีเจตจำนงนี้แน่นอนนะต่อให้คนที่เราวิพากษ์วิจารณ์ว่าเขามีพฤติกรรมบางอย่างที่ไม่ดีในทางการเมืองนะปัญหามันอยู่ตรงที่ว่ามันเป็นเรื่องของการใช้อำนาจแล้วก็การใช้งบประมาณคือรูรั่วในระบบงบประมาณเนี่ยมันสูงมันทำให้ความเป็นอยู่ประชาชนแทนที่มันจะดีกว่านี้อีกมันดีได้ไม่ถึงระดับที่มันควรจะดีโจทย์มันอยู่แค่นี้แต่ว่าเจตจำนงของนักการเมืองน่ะผมมั่นใจอ่ะเวลาเขาทำงานลงไอ้คนที่เราวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยเวลาเราลงพื้นที่เจอชาวบ้านจริงๆอ่ะเขาเต็มที่เขาเต็มที่แต่ว่ามันต้องดีมันต้องได้ดีอันนี้อย่างนี้คุณทินอันนี้จริงนะครับคือพอเราจะต้องไปพูดกับประชาชนเนี่ยนะครับมันก็ต้องบอกกับเขา
ว่าในสิ่งที่เราคิดว่าจะทำให้อะต่อให้นะเป็นสมบัติบอกต่อให้นักการเมืองที่เลวที่สุดเลยนะ ไม่ได้ว่าใครนะ ก็ต้องเสนออะไรสักอย่างที่เป็นประโยชน์กับประชาชน ครับ และประชาชนก็ต้องจับต้องได้ ครับ เขาถึงจะคิดว่าเลือกคนนี้ดีกว่าถูกไหมแล้วก็ไม่ได้แปลว่านักการเมืองที่ไม่ถูกเลือกเลย จะไม่สามารถทำประโยชน์อะไรให้ประชาชนได้นะ ประชาชนเขาอาจจะมีวิธีคิดของเขาก็ได้ เช่น ถ้าเกิดลองไปตรวจสอบดูประชาชนบอกนักการเมืองเลวไงก็แล้วแต่นะ ถ้ายังทำประโยชน์ให้ประชาชนนะเอาดียังไงก็ตามนะทำประโยชน์อะไรให้ประชาชนไม่ได้ก็ไม่เลือก นี่อาจจะเป็นเหตุหนึ่งนะ ว่าคนที่เป็นฝ่ายค้านร่ำไปเนี่ยไม่ได้แปลว่าเขาไม่ดีนะ แต่ว่าประชาชนอาจจะมองประโยชน์บางประการเพราะนี่คุณสมบัติพูดนะว่ามันมีประโยชน์นะ เป็นไปได้ ที่ทุกๆคนต้องให้กับประชาชนแหละ แต่ผมว่าจริงกระสอบข้าวของประเทศไทยรูรั่วมันใหญ่ ใหญ่เกิน ข้าว อย่างน้อยตัววันนี้ก็เห็นตรงกันเรื่องนี้ มี2-3 ประเด็นที่เห็นตรงกันนะ คือไม่รู้ว่าข้าวมันไหลลงใครมากกว่ากัน ถ้าถุงข้าวนี่เป็นถุงประเทศ ระหว่างไหลลงประชาชนกับไหลลงนักการเมืองเราไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้ แต่มันต้องไปไหลลงประชาชนนั่นน่ะใช่นักการเมืองคุณก็ไปหาอะไรทางอื่น จะเสริมนิดนึงฮะหรือ คือคำว่าดีเลวเนี่ยมันเป็นการตีความแล้วก็มันดีเลวของใครด้วยครับในดังนั้นเนี่ยคนมีอำนาจถึงแม้ว่าเป็นผู้มีอำนาจแต่ว่าคนจำนวนหนึ่งอาจจะมากก็ได้นะตีตาว่าเขาเป็นคนเลวนะแต่เขาอาจจะเป็นคนดีของคนกลุ่มหนึ่ง จริง แล้วเขาก็ทำได้ดีทีเดียวจนมันจับต้องได้ คือถ้าเขาเป็นคนเลวของคนทุกคนน่ะเขาจะไม่มีที่ทางเลยฮะมันจะไม่มีที่ทางดังนั้นเนี่ยแต่กติกาที่มันควรจะเป็นเรื่องยอมรับได้เลยก็คือการที่นักการเมืองจะต้องไม่เอาทรัพยากรของชาติเนี่ยไปเอาไปใช้ส่วนตัวนะครับและก็หรือไปดำเนินนโยบายที่มันทำลายโอกาสหรือทรัพยากรเหล่านั้นโดยที่มันไม่เป็นประโยชน์หรือไม่คุ้มค่าอย่างเงี้ยนะผมคิดว่าไอ้นี้เป็นหลักการโดยทั่วไปทุกคนควรจะยอมรับเรื่องนี้ได้ครับผมคุณผู้ชมครับวันนี้เป็นกระแสอันหนึ่งที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กว้างขวางกับกรณีสำนักงานประกันสังคมคว้ารางวัลจากเวที Line Thailand Award 2025 ที่จัดขึ้นโดย Line ประเทศไทยนะครับคุณผู้ชมรางวัลที่เขาได้คือรางวัลสุดยอดหน่วยงานภาครัฐเดี๋ยวผมจะฟังความคิดของทั้งสองท่านสั้นๆนะครับคุณผู้ชมครับในประเด็นนี้แต่ขออนุญาตขอมอบของก่อนนะครับขออนุญาตนะครับอาจารย์เจตครับขออนุญาตครับขอขอบคุณนะครับเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มานะครับมี3สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีและบลูเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินนะฮะจากเกรเตอร์ฟาร์มาครับหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณมากๆครับไมบาซินที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับต่อครับนี่นะครับสมบัติครับนี่ฮะอาจารย์เจตครับนี่คือยาดมสมุนไพรตามมังกรทองนะฮะจากอ้อยอันโอสถแต่วันนี้ขอแนะนำครับยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้อยอันโอสถครับบรรเทาไข้ตัวร้อนทาได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศอ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้นะครับยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้อยอันโอสถนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงครับอ้อยอันโอสถนะฮะขอบคุณครับต่อเลยนะครับคุณผู้ชมเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กSeagull Electric นะฮะคุณผู้ชมครับแต่วันนี้ขอแนะนำครับหัวเตาไฟแรงอาหารสุกไวอร่อยได้ทันใจเตาแก๊สตั้งโต๊ะ2หัวหน้ากระจกหน้าเตาและแผงควบคุมเป็นกระจกนิรภัยด้วยนะครับหัวเตาทองเหลืองครับทนความร้อนสูงไม่เสียรูปง่ายทนทานนะฮะต่อการกัดกร่อนจากความชื้นและน้ำมันไม่เป็นสนิมด้วยนะครับ Seagull Electric เครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานขอบคุณมากๆแล้วครับ Seagull Electric นะฮะและแน่นอน Seagull Electric นะฮะผมขออนุญาตนี่เครื่องบดสับอาหารนะครับอย่างนี้เราไม่ได้ทำอาหารแต่นำไปให้กับคนที่ทำอาหารเป็นนะฮะพี่สมบัติครับขอบคุณครับอาจารย์เจตครับนี่ฮะอาจารย์เจตครับโอ้โหรายการนี้แจกของเยอะจริงๆจัดให้เต็มๆเลยนะครับต่อกันที่ยาท่าน้ำขาวคุณผู้ชมครับนี่คือยาท่าน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่นะครับมาตรฐานสากลครับหาซื้อง่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันนะครับราคาเพียง49 บาทเข้าถึงง่ายจาก HK Pharmaceutical นะครับยาท่าน้ำขาวที่แก้ท้องอืดท้องเฟ้อรักษาลำไส้อักเสบฆ่าเชื้อโรคในลำไส้นะครับยาท่าน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้า
ตราห่านคู่มาตรฐานสากลนะครับจาก HK Pharmaceutical ขอบคุณมากๆเลยนะครับเพียง 49 บาทเท่านั้นผมบอกได้เลยของดีมาตรฐานสากลจริงๆนะครับสำหรับยาท่าตุมะขาวฟ้าสีฟ้าตาห่านคู่ขออนุญาตมอบให้อาจารย์เจต2 ขวดนะครับพี่สมบัติ2 ขวดเช่นเดียวกันนะครับต่อกันที่ผงปรุงรสครับคุณผู้ชมขอขอบคุณนะฮะสนับสนุนโดยผงปรุงรสรสหนึ่งครับมีให้เลือกหลากหลายรสชาตินะครับปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งไม่ว่าจะเป็นรสไก่รสเนื้อนะรสหมูนะครับต้มผัดแกงทอดยำหอมอร่อยได้ทันใจครับต้องรสหนึ่งนัมเบอร์วันฮะปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งโปรโมชั่นตรุษจีนนี้นะครับพิเศษจริงๆครับ1 แถม 1เลยครับและยังมีโปรโมชั่นสุดคุ้มอีกมากมายหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee Lazada TikTok Gourmet Market Foodland รวมถึงซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับรสหนึ่งครับของดีฮะมอบให้ด้วยนะครับอันนี้น่าจะเรามีทั้งเครื่องบดสับอาหารแล้วก็มีทั้งผงปรุงรสนะครับคุณผู้ชมครับต่อกันที่นวัตกรรมใหม่นะครับนี่คือ BrainTech Tri-Screen ครับจอเสริมสุดล้ำที่สามารถทำงานพร้อมกันถึง4 หน้าจอในเวลาเดียวกันนะครับซึ่งเป็นจอเสริมนะฮะที่ทั้งคุณสมบัติและอาจารย์เจตเห็นคอมเมนต์ทุกท่านที่คอมเมนต์เข้ามาตอนนี้นะครับด้วยความคมชัดระดับ Full HD นะครับมีการเชื่อมต่อที่ง่ายสุดๆครับเพียงเสียบสาย USB Type C ก็พร้อมใช้งานได้ทันทีนะฮะและน้ำหนักเบาด้วยพกพาสะดวกครับกดเข้าไปที่หน้า Facebook นะฮะ Tero Digital อย่าลืมฮะตอนสั่งซื้อให้ใส่โค้ด Let's Play AI Let's Play AI รับส่วนลดทันที 2,000 บาทครับขอบคุณมากๆเลยนะครับและขอสั้นๆนิดเดียวเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมใครที่นะฮะเป็นสายอโรมานะครับผมขอแนะนำครับชนแฮนด์ครีมครับ CHOL พิมพ์คำว่า CHOL ในนะฮะไม่ว่าจะเป็น Lazada TikTok Shopee นะรวมถึง Facebook นะครับนี่คือครีมทามือจากชนอโรมาทิกมีส่วนประกอบน้ำมันหอมระเหยแท้ครับไม่มีสารเคมีนี้นะฮะแต่มาจากน้ำมันหอมระเหยแท้จริงๆนะฮะใส่ในครีมทามือนี้ไม่เหนียวเหนอะหนาครับมีสารสกัดต่างๆที่เป็นการฟื้นฟูสภาพผิวมือครับเป็น1 ใน 50 SKU นะที่ผมมีอยู่จริงๆผมขายในศูนย์การค้านะฮะไม่ว่าจะเป็นไอคอนสยามเซ็นทรัลเวิลด์เอ็มควอเทียนะคิงพาวเวอร์นะครับสยามพารากอนด้วยเทอร์มินอล21นะเทอร์มินอล21อโศกเนี่ยนะฮะเราไปจัดงานอีเวนต์นะฮะอยู่บ่อยครั้งนะครับมือพังซ่อมได้ซ่อมแซมฟื้นฟูลดริ้วรอยนะครับจริงๆเราเชี่ยวชาญเรื่องของน้ำมันหอมระเหยในสายบำบัดนึกออกไหมสายบำบัดน้ำมันหอมระเหยนะครับแต่อันเนี้ยมันเป็น SKU ที่มันเข้าใจง่ายคือเราใส่ในครีมทามือไงเราก็อยากจะให้คุณผู้ชมลองดูนะใครที่เป็นสายอโรมานะครับธรรมชาติแท้ๆเลยนะครับราคาเข้าถึงได้ง่ายๆเลยนะครับเข้าไปลองดูนะฮะพิมพ์คำว่า CHOL ครีมทามือนะครับนี่เป็นสูตรบำบัดจากน้ำมันหอมระเหยแท้ครับฟื้นฟูแล้วน้ำมันหอมระเหยนะครับขอบคุณมากครับชนอโรมาทิกนะครับเอาแหละสั้นๆนิดเดียวคุณผู้ชม Line Thailand Awards 2025 สำนักงานประกันสังคมได้รับรางวัลฮะอาจารย์เจนคุณสมบัติคือเขาจัดโดย Line ประเทศไทยนะฮะโดยประกันสังคมเนี่ยนะครับสำนักงานประกันสังคมได้รางวัลสุดยอดหน่วยงานภาครัฐเดี๋ยวเขาประกวดไลน์กันหรือเปล่าหรืออะไรอะไรฮะเขาประกวดไลน์หรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวผมอะไรประกวดสติ๊กเกอร์ไลน์หรืออะไรน่าจะใช่นะตอกย้ำความสำเร็จในการสื่อสารผ่าน Line Official Account นี่ไงซึ่งงานนี้นะครับคุณแม็กซ์ธีรชาติก่อตระกูลสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนออกมาเปิดเผยนะครับก็มีโพสต์บอกว่าประกันสังคมใช้งบทำ Line Official เท่าไหร่รู้ไหมฮะ69.5 ล้านครับ Line Official ของสำนักงานประกันสังคมที่69.5 ล้านบาทคุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงประกันสังคมแน่นอนฮะคนที่ออกมาเคลื่อนไหวก่อนหน้านี้ คุณไอซ์รัชนกฮะมีแชร์โพสต์ของคุณแม็กซ์และมีแคปชั่นนะฮะเขียนคำว่าสุดยอดจริงๆประกันสังคมจ่ายเงินค่า Line Official 70 ล้านบาทนะฮะคุณผู้ชมก็คือ69.5 ล้านบาทครับแล้วบอกเนี่ยฮะสุดยอดจริงๆสุดยอดจริงๆสุดยอดจริงๆเอารางวัลหน่วยงาน แห่งปีไปเลยนะครับยอดเยี่ยมฮะเนี่ยฮะ Line Official คือเขาประกวดเรื่องของการทำสื่อสารกับผ่าน Line ถูกต้องเพราะ Line มันคือแพลตฟอร์มแชทนะครับแล้วเข้าใจว่าน่าจะเป็นสติ๊กเกอร์ต่างๆในการสื่อสารอาจจะหลายอย่างนะคุณติ๊กหลายอย่างรวมกันแต่ที่เขาไม่ได้ติดปัญหาเรื่องของว่าเขาติดงบประมาณสูงไปงบประมาณ69.5 ล้านคืออย่างนี้อาจารย์เจตแสดงความคิดเห็นขอแบบกระชับนิดนึงเดี๋ยวจะถามคุณสมบัตินิดเดียวแหละคือท่านที่เป็นกรรมการอยู่ข้างในท่านที่มีโอกาสในการที่จะแก้ปัญหาจากข้างในท่านควรจะทำอันนี้ผมไม่ทราบหรอกว่ามีใครอยู่ในนั้นบ้างนะครับแต่ถ้าเกิดคุณแก้ปัญหาข้างในไม่ได้แล้วเลือกที่จะออกมาร้องแรงแหกกระเชิงข้างนอกเนี่ยแปลว่าการทำงานข้างในของคุณไม่มีประสิทธิภาพเพราะฉะนั้นผมไม่รู้ว่าพรรคการเมืองไหนอยู่ข้างในนั้นบ้างหรือว่าใครเอาคนของตัวเองเข้าไปไว้ยังไงได้บ้างนะครับ
แต่ถ้าเรื่องงบประมาณมันสูงเกินไปถ้าคุณนั่งอยู่ในที่นั้นแล้วคุณสามารถที่จะแก้ตรงนี้ได้คุณสามารถที่จะตัดงบเลยได้คุณก็ต้องทำสิถูกไหมไม่ใช่ท้ายที่สมมตินะสมมติว่าลงมติแพ้เขาแล้วมันก็เลยทำให้มันกลายมาเป็นแบบนี้เนี่ยมันก็ต้องบอกหรือหาวิธีในการที่จะแก้ปัญหาตั้งแต่แรกนะเพราะเสียงข้างน้อยมันไม่ใช่ว่าพูดอะไรไม่ได้เลย สื่อสารได้ ถูกไหมมันสื่อสารได้ดังนั้นเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะจะใช้งบประมาณมากหรือน้อยผมก็ไม่รู้แหละว่าการใช้งานแบบนี้มันต้องใช้งบประมาณประมาณเท่าไหร่ เกือบ70 ล้าน ผมไม่รู้เหมือนกันถูกไหมครับเราไม่รู้ว่าเขาทำอะไรไงบ้างแต่ว่าผมว่าอันนี้มันคือประกวดสติกเกอร์หรือมันจะมีอะไรอย่างอื่นผมไม่รู้มันก็ฟังดูเยอะ70 ล้านบาทมันเยอะทีม มัน งาน ก็ฟังดูเยอะ คุณเชี่ยวชาญเรื่องออนไลน์70 ล้านบาทนี่เยอะไหมทำร้านออฟฟิเชียลน้องเหมียวทำ แต่ต้องจ่ายตังค์เวลาส่งแมสเซจจำนวนมากๆต้องจ่ายตังค์ เอาบรอดแคสต์อะไรเงี้ยมันต้องจ่าย ใช่มันต้องจ่ายตังค์ rich message ใช่ไหม ใช่ มันต้องไปดูก่อนว่ามันเรื่องอะไรไงคุณ อาจารย์เจนเราก็ไม่รู้นะเราก็ไม่รู้รายละเอียดข้างในเป็นยังไง แต่คุณสมบัติมองไงครับว่าที่เขาออกมาโพสต์กับ คือถ้าดูจากฐานผู้ใช้คนที่เป็นสมาชิกประกันสังคมฐานเขาไม่เล็กนะครับดังนั้นเนี่ยการยิงแมสเซจออกไปเนี่ยก็แต่ผมติดที่เดียวคือเขาเป็นองค์กรที่มีแอปและแอปของเขาเนี่ยสามารถจะเข้าถึงข้อมูลที่ผู้ประกันตนเนี่ยสามารถที่จะใช้ประโยชน์ได้สิ่งที่ประกันสังคมควรทำคือโปรโมทให้คนโหลดแอปผมเนี่ยโหลดแอปนะของเขา SOS เนี่ยเพียงแต่ว่าเขามีปัญหาก่อนหน้านี้เรื่องประสิทธิภาพเรื่องอะไรก็ว่ากันไปนะแต่ว่าถ้าโปรโมททำให้แอปของประกันสังคมเนี่ยใช้งานได้ดีแล้วผมว่าปัญหาในเรื่องของการที่จะไปยิงแอดส่งแมสเซจอะไรเงี้ยของประกันสังคมน่าจะลดลงนะครับ60 กว่าล้านนี่ก็ไม่น้อยนะไม่น้อย70 ล้านใช่แต่จริงถ้าเราสามารถเข้าไปถึงจริงๆอยากจะเห็นรายละเอียดนะว่าแมสเซจที่ส่งมาทางประกันสังคมในไลน์ของประกันสังคมออฟฟิเชียลเนี่ยข้อความนั้นเป็นข้อความที่มันเป็นคือคุ้มค่ากับงบประมาณที่ยิงลงไปหรือเปล่าแค่นั้นแหละถ้ามันเป็นแมสเซจที่สำคัญที่ประชาชนจะต้องรู้เกี่ยวกับเรื่องสิทธิประกันตัว ผมคิดว่างบประมาณข้อขนาดนี้นะไม่แพงแต่ว่าถ้ามันอยู่ดีๆวันพระวันอะไรคุณนึกภาพไหมมันชอบมีพวกไลน์ออฟฟิเชียลพวกบริษัทหรือองค์กรเนี่ยวันพระวันอะไรไม่รู้ส่งอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดอะไรเงี้ยผมบางทีมันอาจจะไม่ได้ใช่แล้วถ้าในระดับนี้ผมคิดว่าอาจจะเป็นเรื่องการสิ้นเปลืองครับผมนี่เป็นความคิดเห็นทั้งสองท่านนะคุณผู้ชมครับมาดูกันหน่อยครับเราถามท่านว่าคุณเห็นด้วยหรือไม่กับการที่กกต.แจ้งความข้อหาหนัก6บุคคลที่เป็นข่าวณตอนนี้นะครับเห็นด้วยอยู่ที่ 18% ไม่เห็นด้วยอยู่ที่ 82%นะโหวตเข้ามา 5,000 กว่าโหวตนะครับขอบคุณมากๆครับสำหรับการโหวตนะครับทั้งหมดนี้คือถกไม่เถียงขอบคุณแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านด้วยนะครับเรามีขาดตกอะไรไหมไม่มีแล้วนะโอเคนะครับคุณสมบัติครับขอบมากครับอาจารย์เจตครับขอบมากครับทั้งหมดนี้คือถกไม่เถียงครับขอบคุณผู้ชมทุกท่านเลยครับสวัสดีครับ